ทียบกล่องไฟฟ้ารุ่นไหนเหมาะกับคุณRange Electric Drums Comparison แล้ววันนี้นะครับเราจะพาไปอยู่กับการเปรียบเทียบกลองไฟฟ้านะครับถ้าเกิดจะให้ผมรันคิวในการเปรียบเทียบกลองไฟฟ้าทั้งหมดรายการอาจจะไม่สนุกวันนี้เลยมีนักป้ายยาแห่งวงการมือกลองมาให้ข้อมูลให้เพื่อนๆด้วยนะครับเชิญน้องบีมครับผมเย้ตบมือเองซะแล้วนะครับเอฟเฟกต์มานะฮะสวัสดีครับบีมนะครับผมจากช่องบีมมิวสิกนั่นเองครับที่เราเชิญบีมมาเนี่ยก็คือด้วยความบีมเป็นนักรีวิวค่อนข้างฉกาจนักป้ายยาก็เรียกได้ว่าถ้ากลองไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ลองมาหลายรุ่นแล้วเหมือนกันเราเลยต้องการให้บีมมาให้ข้อมูลในคลิปนี้ด้วยวันนี้ก็โอ้โหหลายชุดเหมือนกันนะ12ชุดได้ไหมวันนี้14เลยครับโอ้เยอะมากเราแบ่งเซกเมนต์กันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ก็ใน14ชุดนะครับก็จะมีเลทราคา4เซกเมนต์ตั้งแต่0 ถึง 10,000 บาทจะเริ่มไปที่ดร.ดำนะครับ CTD 20W นะครับ CTD 10W Donner DED 80แล้วก็ 10,000 ถึง 20,000 บาทก็จะเป็น Roland TD 02 KV New X DM 210 Donner DED 200 Max นะครับ Avatar SD 616ครับ 20,000 ไปจนถึง40,000จะมาที่ Donner Beat นะครับผม ATV EXS 2 MK2 Roland TD 07 DMK NUK DM 8ปิดท้ายด้วย HXM XD 2000ครับใช่และก็ 40,000 50,000 บวกเลยก็จะเป็น F Note 3B นะครับแล้วก็ตัว Roland TD 17 KVX 2นั่นเองครับ4 segment ก็เรียกได้ว่าคลิปนี้หลายคนน่าจะแบบอยากดูมากๆเลยเนาะเพราะว่ามันมีเลนส์ราคาที่มันแตกต่างกันไปด้วยเนาะผมว่าน่าจะครอบคลุมแบบครบจบคลิปเดียวจะรอช้าอยู่ใหญ่เราไปเริ่มที่ segment แรกใช่แล้วสำหรับพี่นุแล้วเนี่ยทั้ง2แบรนด์เนี่ย Donner กับ Dr. Drum เนี่ยพี่นุมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ Dr. Drum นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่เขาเข้าใจในคนดนตรีในแบบเริ่มต้นระดับเริ่มต้นใช่แต่ต้องการให้ตอบสนองต่อแบบยุคสมัยด้วยก็คือเรื่องเสียงนั่นเองแล้วก็มีฟังก์ชันที่ครอบคลุมในระดับหนึ่งส่วนของ Donner นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องดนตรีแล้วก็จำหน่ายนะครับค่อนข้างดังในอเมซอนขายดีมากในต่างประเทศในหลายประเทศเลยมีทั้งเปียโนกีตาร์ก็อย่ารอช้าเลยครับไปรับฟังเสียงกันก่อนครับ
เคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงเจ้า Dr. Drum CTD 20W ใช่ครับ นะครับตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับพี่นุ 8,900 บาท โอ้ราคาดีนะตัวนี้เนี่ยก็มาในเซตแบบสแตนดาร์ดเลยนะครับก็จะมีแป้นเป็นสแนร์แล้วก็ทอมทั้งหมด3ใบเนาะ ใช่ครับ แป้นเนี่ยจะเป็นขนาด10นิ้วแล้วก็มีชาร์ปไฮแฮทแครดแล้วก็ไรท์10นิ้วเหมือนกันเลย แล้ว น ก็ อกจากนี้ตัวแป้นเบสดรัมเนี่ยก็เป็นแป้นที่สามารถใช้กับดับเบิลพีด a ได้ด้วย ใช่ฮะตั้งหนังตามแบบทัชชิ่งเสียงจะไม่เปลี่ยนนะครับต้องบอกก่อนหลายคนชอบถามว่า ครับ ถ้าเกิดเราจูนหนังเสียงมันจะเปลี่ยนมันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับทุกรุ่นกล่องไฟฟ้าเลย อาจจะต้องขันเอาเพื่อเอาทัชชิ่งสัมผัสที่เราถนัด แต่ 8,900 ได้เป็นหนัง โอ้ มุ้งก็เรียกว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับ ในส่วนของตัวแป้นฉาบเนี่ยก็จะเป็นแบบ half pad นั่นเองเนาะ อือหือ ตัวแป้น เขาเรียกว่าตีได้ครึ่งใบอันนี้เป็นพลาสติกตี ใช่ อาจจะ ครับ แตกได้ อ่า อะไรประมาณนั้นครับ ในส่วนของตัวโครงก็เรียกได้ว่าแข็งแรงเลย แข็ นะ งแรง แป้นต่างๆ ก็สามารถปรับองศาต่าง ใช่ ๆ ได้ในระดับหนึ่งเลย ใช่ครับ เนาะ ในพาร์ทของเรื่องเสียงนะครับมีเสียงให้ความรู้สึก มีเสียง ที่ความเป็นโมเดิร์นทันสมัย แล้วก็จะมีพวกลูกเล่นเพิ่มสมัยก่อนมันจะแบบเป็นลูกเล่นกลองไฟฟ้าที่แบบจะไม่มีอะไรเลย ตัวเนี้ยมันจะมีพวกรีเวิร์บลูกเล่นพวกนี้ สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ ใช่ให้ฟิลความรู้สึกเสียงที่แบบมีมิติขึ้น จะมีแบบโหมดปรับพวกเปลี่ยนเสียงแต่ละแป้นได้เล็ก ครับ ๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้ถ้าจำไม่ผิดรุ่นนี้สามารถเพิ่มฉาบได้ เพิ่มฉาบได้หนึ่ง ได้ ใบ หนึ่งใบ ฉาบเนี่ยจะพ่วงมาจากสายแพรนะครับไม่มีรูเสียบคอนเน็กด้านนอก คือเขามีสายมาให้ เราจะไปพูดถึงเซนเซอร์ติ๊กเกอร์นั่นเอง อย่างไอตัวเนี้ยจะมีจุดลับอยู่1 จุด ก็เป็นเซนเซอร์ทิกเกอร์แบบ1จุด ใช่ รุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเนาะก็จะสามารถตีได้1โซน ใช่ นะครับทั้งชุดเลย จากที่ลองเนี่ยไดนามิกถือว่าโอเค Dynamic ใน โอเค เลนส์ราคานี้ อ่าฮะ นะครับในส่วนของ I/O panel นะครับของรุ่นนี้เนี่ยก็จะมี auxiliary in นะครับแล้วก็มี phone in เป็น 3.5 ตัว line out เนี่ยก็จะเป็น 6.35 มิลนะครับเป็น stereo output นั่นเองนะค แล้ว รับ ก็จะมีในพาร์ทของ Connect ก็คือจะเป็น USB เป็น Type B นั่นเอง Type B นะครับ ซึ่งไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ผ่านแบบเราจะใช้ซอฟต์แวร์มันหรือปลั๊กอินนั่นเอง คือสามารถเลคคอร์ดเป็นมิดิได้ ใช่ 8,900เลคคอร์ดมิดิได้แล้ว ในตัวถัดมานะครับก็เรียกว่าเป็นรุ่นน้องของเจ้าตัวนี้10 รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ CTD 10W ครับผม เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเล็กสุด เล็ ราก คา สุด เท่าไหร่ครับตัวนี้ 5,900 บาท โอ้โห 6,000 วิทอน ใช่ใช่ เอาไว้ซื้อสายแจ็ค ใช่ใช่ครับผม สำหรับสเปครุ่นนี้เนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแป้นโฟมนะครับทั้งชุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฉาบหรือว่าตัวแพดเนี่ยจะเป็นขนาด10 นิ้วทั้งชุดเลยเนาะตัวpedal รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์pedal ทั้งตัว hi-hat แล้วก็ตัวเบสดรัมเลย เป็นระบบเหมือนเขาเรียกว่าเมื่อเรากดมันก็เหมือนทำงาน เป็นแบบระบบไฟฟ้านั่นเอง ใช่ครับ นะครับไม่ซับซ้อนข้อดีของ hi-hat แบบเนี้ยคือสมมุติเราวาง hi-hat ตรงนี้แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไกลไปหรือใกล้ไปเนี่ยเราสามารถแยกได้ แยกได้ ก็เป็นข้อดีหนึ่งเนาะ ใช่ครับ ถึงแม้ว่าหน้าตามันอาจจะแบบไม่ได้แบบดูเหมือนกับกลองชุดจริง ๆ แต่ว่าลักษณะการใช้งานผมว่ามันมีความยืดหยุ่นนะครับ สามารถเพิ่มฉาบได้ ข้อดีของตัวนี้ก็มาไม่แพ้พี่เขาเลยนะเรื่องแซมเสียงของเขาเรียกว่าแซมเสียงเนี่ยเป็นลักษณะในแบบเดียวกันเลยมีความโมเดิร์นทันสมัย และมีรีเวิร์บมาให้ด้วยเหมือนกัน ก็คือมีเอฟเฟกต์เหมือนกัน ใช่นี่ ครับอยู่ในสวิตช์เดียวกัน อยู่ในสวิตช์เดียวกันเลยโมดูลตัวเล็กมากเลยนะฮะ ใช่ฮะ เล็กจิ๋ว แต่ต้องบอกว่า 2 ตัวนี้ก็จะมีระบบสแตนดาร์ดเลยที่กลองไฟฟ้าทุกรุ่นจะมีก็พวก ครับ เมโทรนอมแล้วก็พรีเซ็ตกลองต่างๆ ให้เราเลือกใช้เนาะแล้วก็พวกเดโมเพลงเพื่อให้เราเหมือนตี ครับ ร่วมด้วย นะฮะ อะไรประมาณนั้น สำหรับ I/O panel ของรุ่นนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ auxiliary in แล้วก็ตัวโฟน2ช่องนี้เนี่ยจะเป็นแบบ ใช่ 3.5 แล้วก็ line out เป็นแบบ 6.35 stereo ใช่ครับ เรื่องโครงด้วยความที่เป็นแพดโฟมใช่ไหมครับ แล้วก็บางการสั่นสะเทือนมันจะถึงกันได้ง่าย เพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบมาให้ตัดโครงออกไปแหละ คือเขาแยกจากกัน ใช่ เพื่อลดแรงที่มันจะแบบส่งไป ใช่ กัน ใช่ แป้นลั่นนั่นเอง พู นะ ด ครับ ง่ายๆ สำหรับ ครับ รุ่นนี้ ก็ถือ เรียกได้ว่าไซส์ก็ถือว่ากระทัดรัดพอสมควรนะ ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับโอเคครับมาที่รุ่นต่อมากันเลยนะครับตัวนี้จะเป็น Donner DED 80 นั่นเองนะครับมาในฟอร์มแฟกเตอร์แบบเล็กจิ๋วเลยนะ เล็กจิ๋วเลยครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับเด็กแน่ๆเพราะว่าเนี่ยอยู่แค่เอวผมเอง นะชุดนี้ในเรื่องของแป้นต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาตามมาตรฐานของกลองชุดเลยก็ว่าได้นะแป้นกลองเนี่ยจะเป็นแบบหนังมุ้งสามารถที่จะใช้กุญแจกลองไขเพื่อตั้งในส่วนของทัชชิ่งได้ด้วยแป้นกลองเนี่ยนะครับก็จะมีสแนร์ทอม2ใบแล้วก็ฟลอร์ทอม1ใบนะครับในส่วนของฉาบ
ก็จะมี Hi-Hat Crash แล้วก็ Right จะเป็นขนาด 10 นิ้วนั่นเองนะครับในส่วนระบบของเซนเซอร์จะเป็นรับ1จุดตรงด้านนี้ก็เรียกได้ว่า ซนเซอร์ ในเซกเมนต์นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวเซนเซอร์ในการรับแบบ 1 จุดพิโดของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกับตัว CTD 10 ทั้งตัว Bass Drum แล้วก็ตัว Hi-Hat Control แต่ความรู้สึกผมจากที่ได้ทดลองใช้งานเนี่ยความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะมีความแบบหนืดกว่าเวลาเหยียบเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีแรงต้านมาที่ขามากกว่าแล้วจะคอนโทรลในการเหยียบง่ายกว่าเหมือนเหยียบเต็มเท้ากว่าเพราะด้วยปกติการตีกลองใช้เขาเรียกว่าจมูกเท้าใช่ไหมใช่ไหมเราจะใช้จมูกเท้าแต่อันนั้นมันอาจจะเบากว่ามันจะมีความเบากว่าแต่ถ้าสำหรับคนตีที่ชอบแบบเบาๆแบบเหยียบนิดเดียวก็ไปตัวนี้ก็ถือว่าเวิร์กมาในส่วนของพาร์ทโมดูลนะครับพาร์ทโมดูลก็จะมีใกล้ๆกันก็สิ่งที่เพิ่มเติมออกมาก็คือฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเหมือนการโค้ดหรือว่าให้เราจอยเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นเกมแล้วการฝึกทักษะเป็นเกมฝึกหัดสำหรับผู้เริ่มต้นนั่นเองมีให้มาอยู่3โหมดครับให้เราฝึกหัดและในตัวของแบรนด์นะครับเขายังมีเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันแล้วในแอปพลิเคชันก็จะมีวิดีโอสอนให้เราอีก40บทเรียนก็เรียกได้ว่าเยอะพอสมควรเลยใช่ครับมาดูในส่วนของ Connect นะครับก็จะมี Channel มี Auxiliary In นะครับแล้วก็ตัวโฟน2ช่องนี้เนี่ยก็เช่นเคยครับเป็นแบบ 3.5 แล้วก็มีในส่วนของ USB นะครับเอาไว้เชื่อมต่อเพื่อใช้งานในส่วนของ MIDI Record ต่างๆเนาะแล้วก็จะมีตัวช่อง Output ครับผมรุ่นนี้จะเป็น Output แบบ 6.35 มิลแต่ว่า Output ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบโมโนเนาะสิกนัลภาพรวมจะเป็นแบบโมโนนั่นเองครับผมของแถมตัวดอนเนอร์นะครับก็จะมีหูฟังเป็นแบบเฮดโฟนครับแล้วก็ไม้กลองครับผมเก้าอี้ก็เรียกได้ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยพร้อมใช้เลยครับผมจากที่ผมได้ทดลองในเซกเมนต์แรกเนี่ยเจ้า Dr. Drum ตัว CTD 20 แล้วก็ CTD 10 และเจ้า Donnerตัวนี้นะครับผมก็ทั้ง3เนี่ยนะครับผมต้องแยกอย่างนี้ก่อนด้วยความที่ Donner กับตัว Dr. Drum CTD 20 เขาเป็นหนังมุ้งนะครับ2รุ่นนี้เนี่ยก็จะให้สัมผัสความหนืดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับกลองชุดมากกว่าตัวนี้เนาะใช่ครับนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ชอบแป้นแบบเด้งไอตัวเนี้ยก็อาจจะตอบโจทย์กว่าในเรื่องของ feeling ในการเหยียบนะครับถ้าเป็นตัว Dr. Drum CTD 20W เนี่ยด้วยความที่เขาให้แป้น Bass Drum มาเป็นแบบแป้นแผ่นนะครับแล้วก็เป็นหนังมุ้งด้วยแล้วก็รับรองการเชื่อมต่อกับตัว Double Pedal ครับผมลักษณะการใช้งานก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า feeling ในการเหยียบก็จะเหยียบได้สมจริงมากกว่าด้วยครับมาในส่วนของเรื่องเสียงพวกแซมเสียงกลายเป็นผมรู้สึกว่าได้หมดเลยสำหรับผมก็ได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดแบบว่าถ้าว่ากันด้วยแบบว่าโมเดิร์นจัดๆเลยเนี่ยดอนเนอร์ส่วนตัวผมรู้สึกว่าซาวมันมีความแบบโมเดิร์นมากสุดนะครับส่วนดร. Drum เนี่ยจะมีความแบบนัวๆย่านแหลมแบบนัวๆมีความแบบคลาสสิกขึ้นมาอีกหน่อยในส่วนของ I/O Panel เนี่ยครับทั้ง3รุ่นเนี่ยจริงๆก็คล้ายๆกันเนาะเพียงแต่ว่าoutput ของตัว Donner ตัวนี้เนี่ย signal ที่ออกมาสัญญาณมันจะออกมาเป็นแบบโมโนถึงแม้ว่าเราจะต่อตัว headphone แบบฟังแล้วแต่ว่าจริงๆเสียงมันอยู่ตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของฟีเจอร์ในเรื่องของแบบฝึกหัดต่างๆเนาะหรือว่าเกมที่จะมาใช้ช่วยสร้างประสบการณ์ที่อยากจะให้เราฝึกกลองมากยิ่งขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าตัว Donner เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์เนาะเพราะว่าเขามีแบบฝึกหัดในแอปมากถึง40โอ้เยอะนะใช่นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเซกเมนต์แรกแล้วเพื่อนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเซกเมนต์แรกนี้นะฮะชอบรุ่นไหนกันมากที่สุดเพราะอะไรลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้เลยครับเราไปดูเซกเมนต์อันเข้มข้นกันต่อเลยไหมต้องบอกเลยตั้งแต่2ขึ้นไปเนี่ยรายละเอียดข้อมูลการโอ้โหอย่ารอช้าครับผมครับไปดูกันเลยไปต่อมานะครับในเซกเมนต์ที่2นะครับขอดูโพยเหมือนเดิมครับผมจะมี Roland PD 02 KV จะอยู่ที่ 19,900 บาทนะครับ Nu XDM 210นะครับจะอยู่ที่ 16,200 บาท Donner นะครับ DED 200 Max จะอยู่ที่ 16,900 บาทและตัวสุดท้ายนะครับ Avatar SD 61-6อยู่ที่ราคา 12,900 บาทครับผมก่อนที่จะเข้าไล่นะครับ
อยากให้เพื่อนๆลองไปฟังเสียงในเซกเมนต์ที่2กันดีกว่านะครับผมไปชมกันครับ
ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะเรามาเริ่มที่ตัวนี้กันเลยใช่โรแลนด์จะเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้นำของตลาดกรองไฟฟ้าเลยก็ว่าได้ใช่ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับในส่วนของสเปคก็จะมีตัวสแนร์เป็นแบบหนังมุ้งขนาด10นิ้วเนาะตัวแป้นทอมและฟลอร์ทอมเนี่ยจะให้มาทั้งหมด3ใบก็จะเป็นแป้นยางนั่นเองตัวฉาบก็จะมีไฮแฮทคลาชแล้วก็ไรท์นะครับเป็นขนาด10นิ้วเป็น half pad ในส่วนของตัว pedal ทั้งตัว hi-hat control แล้วก็ตัว bass drum control เนี่ยก็จะเป็นแบบ electronic trigger นั่นเองครับในเรื่องของการเชื่อมต่อใช้กับตัว double pedal เนี่ยครับด้วยความที่รุ่นนี้เนี่ยเขาเป็น pedal นะครับเป็น electronic pedal นั่นหมายความว่ารุ่นนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานร่วมกับDouble Pedal ได้นั่นเองครับตัวแป้นสแนร์เนี่ยก็จะสามารถตีได้ทั้งหมด2โซนส่วนตัวทอมจะตีได้1โซนแล้วก็ตัวฉาบนะครับก็สามารถตีได้ทั้งหมด2โซนเหมือนกันนะครับก็คือที่ตัวโบว์หรือว่าตัวบอดี้ตรงนี้แล้วก็ที่ตัวเอทนั่นเองมาในส่วนของพาร์ทโมดูลนะครับเริ่มกันที่ตัว I/O ก่อนก็ได้ครับ I/O ก็จะมีช่องเหมือนไว้บลูทูธเนาะเป็นสำหรับเสียบบลูทูธบลูทูธของ Boss Audio นะครับซึ่งไว้ใช้สำหรับเชื่อมตัวบลูทูธในพาร์ท MIDI แล้วก็ Audio นั่นเองนะครับผมแสดงว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะเชื่อมต่อฟังก์ชันบลูทูธเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อแอดออนเพิ่มได้ใช่ครับรุ่นนี้ครับผมแล้วถามว่ามีแอปเหมือนกันไหมตัวนี้เรียกว่าแอปก็ไม่เชิงมีเว็บไซต์ให้เราดาวน์โหลดโปรแกรมของเขาเราสามารถที่จะเชื่อมต่อตัว USB ช่องนี้เนี่ยเพื่อให้มันคอมมูนิเคตกับตัวแอปที่ใช้ฝึกนั่นเองใช่ครับก็เหมือนแอปมีชื่อว่า Melodic ในส่วนของช่อง I/O Panel ของตัว Roland รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะมี2ช่องก็จะเป็นในส่วนของ Output ซึ่ง Output ของเขาเนี่ยจะมัดรวมเป็นก้อนเดียวกันเลยนะครับเราสามารถต่อเป็น Line Out ที่เป็นแบบ Stereo Output หรือว่าจะต่อเป็นโฟนก็ได้นะครับซึ่งรวบมาอยู่ในช่องเดียวกันเลยแล้วก็จะมีในส่วนของช่อง auxiliary input ด้วยครับเป็น 3.5 ทั้ง2ช่องเลยในรุ่น TD02 นะครับเขาจะแบ่งออกเป็น2รุ่นรหัสนะฮะก็คืออย่างตัวนี้เป็น TD02KV อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น TD02K จะแตกต่างกันที่ตัวโครงก็คือจะเป็นขาเดียวนะครับแต่ตัวแพดเดิลอะไรจะเหมือนเดิมแต่แล้วก็ตัวเหล็กที่ตรงยึดกระทอมครับก็จะอีกแบบหนึ่งอย่าให้ขึ้นภาพไว้ให้ความแตกต่างที่2ของรุ่น K กับ KV นะครับก็คือตัวแป้นสแนร์นะครับถ้าเป็นตัว K ปกติเนี่ยแป้นสแนร์จะเป็นแป้นยางแต่ถ้าเป็น KV เนี่ยเขาก็จะอัปเกรดในส่วนของแป้นสแนร์ให้เป็นแบบแป้นแบบหนังมุ้งนะครับแต่ว่าพาร์ทในส่วนของโมดูลหรือว่าในส่วนของแพดต่างๆเหมือนกันใช่ครับก็ถือว่าเป็นโรแลนด์เริ่มต้นที่น่าสนใจใช่ครับต่อมานะครับมาในรุ่นที่2ของเซกเมนต์นี้นะครับนั่นก็คือ NUC DM210 นะครับก็รุ่นนี้นะครับก็จะมาในแป้นขนาด8นิ้วตัวกรองก็จะมีสแนร์ทอม2ใบแล้วก็ฟลอร์ทอม1ใบนะครับเป็น8นิ้วเป็นหนังมุ้งด้วยแล้วก็ตัวฉาบจะเป็นไฮแฮทคลาชแล้วก็ไรท์ทั้ง3ใบเนี่ยจะมีขนาดที่10นิ้วจับฉาบหยุดจริงๆเซกเมนต์ที่2เนี่ยก็คือสามารถจับฉาบแล้วหยุดได้หมดแล้วเบสดรัมเป็นแบบแป้นยางขนาด6นิ้วสามารถต่อกับกระเดื่องคู่หรือว่าดับเบิลพีดาลได้ด้วยแล้วก็ตัว Hi-hat Control แน่นอนนะครับก็เป็นแบบ Electronic Hi-hat Foot Control นั่นเองครับเราไปพูดถึงเรื่องของตัวโครงกันไหมตัวนี้ราคาอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราจะได้เลยนะครับก็คือในเรื่องของตัวโครงเนาะจะมีการปรับตั้งในส่วนของแป้นแพดต่างๆได้มากยิ่งขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นการเอียงไปซ้ายเอียงไปขวาอะไรเงี้ยหรือว่าแหงนขึ้นแหงนลงอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวแป้นฉาบเนาะมันจะเป็นแบบขาแบบบูมครับเราสามารถที่จะปรับองศาของตัวฉาบได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของตัวโมดูลเนี่ยก็เรียกได้ว่ากล่องหน้าตาดูดีเลยนะดูดีเลยครับโมเดิร์นแบบทันสมัยมากๆเลยจอที่ดูแบบใหญ่ขึ้นมาใช่ครับในส่วนของ I/O Panel รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ Line Output นะครับเป็นแจ็ค 6.35 เป็นอันบาลานซ์นะครับก็จะมี2ช่องถ้าเราต่อช่องเดียวที่ช่อง L เนี่ยมันจะสปริตสัญญาณเป็นแบบโมโนให้เราอัตโนมัติแต่ถ้าเราต่อ2ช่องอย่างนี้เนี่ยมันก็จะสปริตออกมาเป็นสเตอริโอให้เรานะครับแล้วก็มีช่อง auxiliary in เป็นแบบ 3.5 มิลนะครับผมแล้วก็มีพอร์ต USB เป็น Type B นะครับใช้สำหรับเชื่อมต่อ Record เป็น MIDI Record ได้ด้วยตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสำหรับเวลาที่เราจะเอาไปเชื่อมต่อฉาบเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะ
ต่อเพิ่มได้ที่ช่องนี้นั่นเองเขากำหนดไว้เป็นซิมโบลแต่จริงๆผมว่า อะไร เปลี่ ก็ ยนได้ ได้ แหละเปลี่ยนได้แหละ สามารถเปลี่ยนเสียงได้ ใช่และช่องสุดท้ายอันนี้จะอยู่ด้านใต้เครื่องนะครับก็จะเป็นช่อง headphone เป็นแบบ 3.5 มิลนั่นเองครับในชุดเนี้ยมันก็จะเพิ่มเติมในลูกเล่นของพวกเขาเรียกว่า reverb มีอันนี้ก็มีก็จริงแต่ว่าอันนี้ก็จะมีการปรับแต่งเรียกได้ว่ามีรายละเอียดในการปรับแต่งที่มากยิ่งขึ้นมีเปลี่ยนเสียงโทนตั้งจูนเสียงกองแต่ละใบได้ในรุ่นที่3ก็จะเป็นแบรนด์ใหม่อย่าง Donner นั่นเองครับผมซึ่ง Donner นะครับต้องบอกงี้ก่อนอันนี้จะเป็นเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยรุ่นนี้นะฮะแต่ที่เขามีกระแสมาอยู่ในระดับหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Donner Beat ครับใช่แต่เรามาขอคุยกันตัวนี้ก่อนก็จะเป็น Donner DED นะครับ200 Max นั่นเองนะครับผมดูน่าสนใจขึ้นนะเรื่องพวกบอดี้ครับภายนอกเห็นไหมไปดูในส่วนของสเปคแล้วกันครับแป้นเป็นแบบหนังมุ้งเนาะตัวแป้นสแนร์ทอมแล้วก็ฟลอร์ทอมนะครับโดยขนาดเนี่ยสแนร์ขนาด10นิ้วทอม1กับ2จะเป็น8นิ้วแล้วก็ฟลอร์ทอมเป็น10นิ้วในส่วนของแป้นไฮแฮทนะครับก็จะเป็นขนาด10นิ้วแล้วก็ตัว Crash กับ Ride นะครับก็จะมีขนาด12นิ้วนั่นเองผมซึ่งเป็นแบบ half padนะครับผมนอกจากนี้ในเรื่องของโซนตัวสแนร์เนี่ยสามารถตีได้ทั้งหมด2โซนเนาะแล้วก็ตัวฉาบเช่นกัน2โซนเหมือนกันจะเป็น2โซนทั้งหมดจะเป็นโบว์กับเอทนั่นเองครับผมเพิ่มเติมมาจากรุ่นที่เราพูดมาก่อนอันนี้ครับคือจุดของเซ็นเซอร์จะเป็น3จุดและเพื่อเก็บรายละเอียดในการตีเวลาที่เราตีเนี่ยมันก็จะได้เสียงที่แบบสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นในส่วนของทอมนะครับก็จะเป็นตีได้1โซนในส่วนของกระเดื่องนะครับจะเป็นแป้นยาง6นิ้วมีความนิ่มคือนิ่มขึ้นนิ่มครับนิ่มเลยต้องบอกว่าแป้นยางในสมัยก่อนพอพูดถึงสมัยก่อนเราก็จะแบบคุ้นชินว่าโอ้แป้นยางมันต้องแบบเด้งแข็งแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาพัฒนาไปค่อนข้างไกลแล้วให้ยางมันมีความแบบว่านุ่มมากยิ่งขึ้นแบบเหยียบลงไปแล้วมันหนึบมากยิ่งขึ้นใกล้เคียงกับแบบเบสดรัมกลองจริงๆมากยิ่งขึ้นเพราะยางแข็งๆมันรู้สึกสะเทือนมันใช่มันสะเทือนแล้วบางทีเราเหยียบเข้าไปอาจจะเหยียบแล้วมันเด้งแทนที่จะเหยียบ1ทีอาจจะเป็น2ทีอะไรอย่างเงี้ยกองไฟฟ้า1คนอยากไปไว้ในคอนโดเอาไว้ในบ้านถ้าเกิดเป็นแป้นยางมันจะมีเสียงกระแทกอยู่มันอาจจะแบบลงไปตามพื้นแบบมากแต่ว่าตัวนี้ก็ยังลงแหละแต่ว่าอาจจะลงน้อยลงใช่ครับรุ่นนี้เรามาดูในส่วนของโครงกันหน่อยไหมรุ่นนี้โครงจังที่ดูเห็นไหมทุกทีหลายแบรนด์จะมีโครงจะมีแบบเพื่อแบบขั้นแต่กลายเป็นเหมือนเขามองว่าไม่จำเป็นใช่ไหมหรือว่าจำเป็นในมุมมีมในมุมผมมองว่าอย่างนี้นะถ้าสมมติว่าเราไปเจอพรมที่แบบว่าเหยียบเบสดรัมแล้วมันเลื่อนไอ้ที่ขั้นก็มีไว้ก็ดีใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้แบบไม่เลื่อนไปไกลกว่านี้หรือว่าถ้าเกิดบางคนที่อาจจะมองว่าต้องการจะตั้งไอ้ตัวเบสดรัมให้มันไกลออกไปแต่มันติดโครงอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับก็ได้อย่างเสียอย่างสำหรับโครงตรงนี้ตัวขาฉาบแบบบูมเนาะซึ่งด้านใต้จะปรับองศาไม่ได้ใช่คือเป็นบูมอย่างเดียวปรับองศาของตัวฉาบโค้งอีกทีไม่ได้ใช่โค้งอีกทีไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการปรับตัวแป้นทอมต่างๆก็เช่นเดียวกันครับเอียงซ้ายขวาได้แล้วก็ทิ้วขึ้นลงได้มาในส่วนของ I/O โมดูลเลยครับI/O panel นะครับโมดูลตัวนี้เนี่ยมาใน form factor ที่ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะไม่เล็กไม่ใหญ่ใช่ก็มาใน form factor ที่แบบเล็กๆเลยแล้วก็โหปุ่มปรับเพียบเลยใช่มันจะมีเหมือนเรียกว่าเป็น quick knob แล้วกันที่มันให้ดูง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปเข้าโปรแกรมหน้าเมนูก็คือจะเป็นโหมดเหมือนปรับย่านเบสกับแหลมแล้วก็จะมีแอมเบียนก็จะมีมาให้แอมเบียนก็คือพวกรีเวิร์บอะไรพวกต่างๆก็จะมีมาให้3โหมดI/O panel เนี่ยเขาก็จะมีตัว USB MIDI นะครับเป็นแบบ Type B นั่นเองแล้วก็จะมีตัวทริกเกอร์เราสามารถเพิ่มฉาบได้อีก1ใบ Output เนี่ยรุ่นนี้ก็จะเหมือนตัว New X เลยนะครับก็คือจะเป็นแบบ TS 2 ช่องถ้าเราต่อ1ช่องเนี่ยมันจะเป็นโมโนให้เราอัตโนมัติแต่ถ้าเราต่อ2ช่องมันก็จะเป็นแบบสเตอริโอให้เราอัตโนมัตินะเป็นแบบ 6.35 มิลนั่นเองครับนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของ auxiliary in กับช่องโฟนนะครับเอาไว้ต่อกับหูฟังเป็นแบบ 3.5 มิลนั่นเรียกว่า Donner ก็ยังแถมให้อีกแล้วพวกแอปพลิเคชันมาพร้อมกับแอปพลิเคชันต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันเรียกว่าย้ำอีกทีแล้วกันเนอะเป็น Donner Play นะครับแอปพลิเคชันเพื่อมีบทเรียนให้เหมือนกันครับ40 บทเรียนครับเรียนกันให้เทพกันไปเลยใช่ครับต่อมานะครับโอ้โห
จุดที่ 3อันนี้เป็นอวตารโมเดลอะไรครับผม อันนี้จะเป็น SD 61-6ครับอวตารรุ่นนี้เนี่ยครับก็มาเป็นหนังมุ้งเหมือนกันเนาะใช่ครับผมเป็นขนาด8นิ้วหมดเลยนะครับสำหรับหนังมุ้งส่วนตัวฉาบเนี่ยก็จะเป็นขนาด10นิ้วจะมี Hi-Hat Crash แล้วก็ Ride นะครับเป็นแบบ half pad นั่นเองครับผมเบสดรัมของรุ่นนี้ก็เป็นแบบหนังมุ้งเช่นเดียวกันเลยขนาด8นิ้วหนังมุ้งก็เหมือนเดิมครับสามารถปรับตั้งได้ในส่วนของกระเดื่องด้วยปรับตั้งตึงตามทัชชิ่งที่เราชอบได้เลยและไอตัวกระเดื่องของอวตารก็ยังสามารถรองรับตัวกระเดื่องดับเบิลสามารถใช้กับกระเดื่องคู่ได้นั่นเองใช่ครับในส่วนของโครงนะครับก็เช่นเคยตัวขาฉาบก็เป็นแบบบูมเหมือนกันสามารถ adjust ในส่วนของแป้นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอียงซ้ายเอียงขวาทิ้วขึ้นทิ้วลงได้เช่นเคยเนาะเรียกได้ว่าในเลนส์นี้ส่วนใหญ่ก็ทำได้เนาะใช่ครับโครงตัวนี้จะไม่มีตัวกั้นด้านล่างเหมือนดอนเนอร์ก็อย่างที่บอกเลยดีอยากเสียยากใช่ครับผมต่อมาเรามาดูในส่วนของ I/O panel ต่างๆของอวตารรุ่นนี้กันเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามีรูแจ็คแบบเยอะมากๆเลย I/O panel นะครับก็จะมีตัว USB Type B นะครับเอาไว้เชื่อมต่อในส่วนของ MIDI Record ต่างๆแล้วก็มี Auxiliary in เป็น 3.5 แล้วก็มีในส่วนของ Line Output เป็นแบบว่า2โมโนนะครับถ้าเราต่อช่องเดียวก็เช่นเคยครับมันจะเป็นโมโนซิกนอลให้เราอัตโนมัติแต่ถ้าเราเสียบ2ช่องมันก็จะเป็นสเตอริโอให้เราอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับช่องออกมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องโฟนนะครับตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ 6.35 มิลถ้าใครจะต่อเป็นหูฟังเนี่ยอาจจะต้องแปลงเป็น 3.5 มิลครับแต่ว่าในตอนแกะมาครับเขาก็จะมีตัวนี้เขาแถมตัวแปลงมาให้เลยอวตารนี่แถมตั้งแต่แผ่นแหละแผ่นเขาก็จะแถมมาให้ครับนอกจากนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาให้ในส่วนของทริกเกอร์การต่อแป้นเพิ่ม2แป้นเลยนะครับก็จะมีในส่วนของฉาบ1ใบแล้วก็ทอมอีก1ใบนะครับผมก็สามารถเล่นแร่แปรธาตุได้เหมือนกันแหละใช่ครับเรียกได้ว่าสามารถต่อเพิ่มได้อีก2แพทนั่นเองครับมีผมเห็นอะไรแป๊บๆที่แตกต่างจากที่เราพูดมาทั้งหมดเลยตอนนี้เฟดเดอร์ใช่ไหมในส่วนของเฟดเดอร์นะครับก็จะมีแบ่งแยกปรับดังเบาแยกชิ้นได้เลยไม่ต้องเข้าหน้าเมนูไปแบบปรับมันก็ทำให้การเล่นมันเร็วขึ้นนะครับก็จะมีในส่วนของคิกสแนร์ทอมไฮแฮทแล้วก็แคลชก็จะเป็นเหมือนกับเป็นกรุ๊ปมาเนาะประเภทของกลองชิ้นนั้นๆน่ะสามารถที่จะบาลานซ์ในเรื่องของเสียงต่างๆได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยที่เราไม่ต้องแบบว่าเข้าไปหน้าเมนูอะไรเงี้ยอีกจุดหนึ่งนะของปุ่มที่เพิ่มเข้ามาอันไหนครับเราจะเปลี่ยนไงเวลาที่แบบเราจะได้ไม่ต้องแบบหันสมมติตีกันแล้วก็เคาะปกติใช่อารมณ์เหมือนกดลันช์แพดอะไรก็คือสมมุติเราอยากเปลี่ยนเสียงสแนร์เราก็เข้าไปที่เมนูใช่ไหมครับเวลาทุกทีถ้าเกิดเราไม่มีปุ่มเนี้ยนะครับคือเราต้องไปเคาะแล้วเราก็มาเปลี่ยนเสียงเคาะแต่มันจะทำให้เราแบบเสียเวลาแต่อันนี้คือเราเช็คโดยการแค่กดใช่มันก็ได้ยินเสียงอะไรอย่างงี้ไม่ต้องเอื้อมมือแบบมือข้างนึงอะไรประมาณนั้นครับก็ถือว่าให้ปุ่มมาแบบหนาแน่นเลยหลายปุ่มมากๆครับพี่โน้ได้ข่าวว่ารุ่นนี้มันมี2รุ่นไหม2โมเดลจะมี2รุ่นครับจะมีอีกโมเดลนึงก็คือจะเป็น SD 61-5ในส่วนของ61-5นะครับก็จะแตกต่างกันในส่วนของตัวทอมตัวทอมมันจะไม่มีขอบเหล็กแบบเป็นเขาเรียกว่าไดแคสได้ไหมก็จะเป็นแบบหนังมุ้งเป็นหนังมุ้งเหมือนกันแต่เป็นพลาสติกหุ้มไปแทนนะครับผมแล้วก็ส่วนกระเดื่องเนี่ยจะเป็นไซส์ 7.5 เป็นแป้นยางประมาณนี้จุดที่มันแตกต่างก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ 2,000 บาทก็คือตัวอวตาร SD 61.5 จะราคาอยู่ที่ 19,000 บาทส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ 12,900 บาทครับส่วนต่าง 2,000 เนาะก็คือแลกกันกับหนังมุ้งกับตัวทอมที่มันตีแล้วมันรู้สึกได้ฟีลมากกว่าครับผมในเซกเมนต์นี้สำหรับบีมผู้ตีเมื่อวานเป็นไงบ้างครับในเรื่องของภาคฮาร์ดแวร์ต่างๆถ้าเราพูดถึงว่าความเต็มไม้เต็มมือเนาะก็ต้องยกให้ตัวดอนเนอร์นะครับเพราะว่าตัวแป้นสแนร์กับตัวฟลอร์ทอมเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ในเรื่องของตัวแป้นเบสดรัมเนี่ยก็รู้สึกชอบตัวอวตารเพราะว่าเขาเป็นแป้นแบบหนังมุ้งนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว I/O panel ต่างๆเนาะถ้าเราอยากจะเพิ่มแป้นมากยิ่งขึ้นผมก็มองว่าตัวอวตารเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้มากกว่าเพราะว่าเขาสามารถเพิ่มได้ถึง2แป้นเลยในส่วนของเรื่องเสียงเนี่ยแน่นอนว่าโลแลนด์ก็คือโลแลนด์เนาะใช่อันนี้ก็ไม่ครับโทนเขาก็จะมีความแบบว่าคลาสสิกแต่ก็ยังโมเดิร์นอยู่ใช่ในส่วนของตัว New X หรือว่า Donner หรือว่าตัว Avatar เขาก็จะมีโทนเสียงที่แบบว่าค่อนข้างติดไปทางโมเดิร์นจ๋าเลยแต่จากที่ผมได้ทดลองเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว Donner ด้วยความที่เซนเซอร์เขามีมากกว่าเนาะรู้สึกว่า
เวลาตีเข้าไปอ่ะกรีดไล่เข้าไปอ่ะสามารถเก็บรายละเอียดพวกนั้นได้ค่อนข้างดีเรื่องของ2กระเดื่องอ่ะก็แน่นอนว่าตัวอวตารแป้นมันใหญ่กว่าสามารถที่จะเหยียบ2กระเดื่องอ่ะแล้วเสียงอาจจะนิ่งกว่าด้วยประมาณนั้นแต่ไม่ใช่พวกนี้ไม่ได้แต่ว่าก็ได้แต่หน้ามันไอ้นี่เนาะหน้ามันเล็กบางแบรนด์กระเดื่องมันระยะก้าน2ฝั่งมันอยู่ห่างกันอ่ะใช่มันอาจจะได้เสียงที่ไม่ได้สม่ำเสมอเราก็อาจจะต้องไปแก้ด้วยการแบบปรับsensitivity ต่างๆในโหมดของเราในส่วนของตัว New X เองเนี่ยก็แน่นอนนะครับตัวแป้นต่างๆเขามีความแบบค่อนข้างเฟิร์มแค่เราสัมผัสเราก็รู้แล้วว่า New X เขาทำเมิร์จมาหนากว่านะครับก็จะมีความแบบสากมากกว่าในความตึงเท่ากันอ่ะ New X จะมีความเด้งมากกว่าพวกฉาบอ่ะNew X จะมีแบบยางที่ค่อนข้างหนาเวลาตีมันก็จะแบบเสียงก็จะเบาลงอะไรประมาณนี้สำหรับโรแลนด์ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับก็แน่นอนในเรื่องของเสียงแล้วก็การตอบสนองนะครับซอฟต์แวร์เขาถือว่าดีใช่แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยออปชั่นหลายๆอย่างที่มันหายไปอะไรอย่างเช่นหนังมุ้งอะไรเงี้ยมีเฉพาะแป้นสแนร์อย่างเดียวหรือว่าตัวพีโดที่เขาอ่ะให้มาเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์พีโดถ้าอยากจะอัปเกรดก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มใช่ที่เราพูดกันว่าเป็นยางสมัยก่อนมันไม่ดีแต่อันนี้ก็เป็นยางแต่ว่าต้องบอกก่อนอย่างนี้ครับมันคนละฟีลกันเลยเนาะใช่มันคนละฟีลกันเพราะเอาแบบมาได้แบบเป็นยางที่มันรู้สึกว่ามันตีแล้วมันนิ่มไม่สะท้านใช่ต้องบอกอย่างนี้ครับใช่ก็คือออกแบบมาถือว่าดีเลยถ้าเทียบกับแป้นยางด้วยกันเอางี้ดีกว่าไฮแฮทไอพวกไอคอนโทรลเพดเดิลครับฟีลระหว่างตัวดอนเนอร์DED 80ครับกับแบบนี้ฟิลมันต่างกันไหมถ้าเป็นตัวไฮแฮทอ่ะผมว่าไม่ต่างกันแต่ว่าตัวเบสดรัมอ่ะผมรู้สึกว่าอันนี้เหยียบง่ายกว่าเพราะมันก็เป็นลักษณะรูปแบบคล้ายๆกันเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซกเมนต์ที่2นะฮะชอบรุ่นไหนลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้เลยครับผมเซกเมนต์ที่3ก็จะมีทั้งหมด5ชุดนะครับได้แก่นะครับรุ่นดอนเนอร์นะครับบีทรุ่นนี้ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาจะมีราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับโปรโมชั่นจะอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับถ้าต้องการเพิ่มแฉจะเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับเป็น 17,900 บาทครับ ATV EXS 2นะครับเป็น Mark II ราคาจะอยู่ที่ 29,900 บาทครับโรแลนด์ TD 07 DMK จะมีราคาอยู่ที่ 32,800 บาทไปอีกตัวหนึ่งนุก DM 8จะมีราคาอยู่ที่ 35,100 บาทและสุดท้าย HXM XD 2,000ครับผมราคาจะอยู่ที่ 42,900 บาทครับก่อนที่เราจะไปเข้าสเปคกันเนาะเรามาลองฟังเสียงกันก่อนไหมไปเลยครับ
สำหรับสเปคดอนเนอร์ชุดนี้เนี่ยนะครับผมก็ตัวสแนร์เนี่ยจะเป็น10นิ้วทอมมีทั้งหมด3ใบนะครับก็จะมีทอม1ทอม2ฟลอร์ทอมจะเป็นขนาด8นิ้วแป้นไฮแฮทแล้วก็คราชนะครับจะเป็นแบบฮาล์ฟแพดขนาด10นิ้วตัวไรท์จะเป็นแบบฟูลแพดขนาด12นิ้วนั่นเอง ฟูลแพ็คก็คือเป็นยางรอบใบ ใช่ ตีได้ รอบใบ 360องศา ใช่ครับสำหรับตัวไรท์ของรุ่นนี้เนี่ยครับก็สามารถที่จะตีได้แบบ3โซน ใช่ ก็คือตัวเบลโบแล้วก็เอทนั่นเองผม เพิ่มเติมในส่วนของเซนเซอร์เหมือนเดิมเป็น3เซนเซอร์เหมือนกัน ก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ตัวสแนร์ก็จะเป็น2โซนแล้วก็ตัวนี้2โซนเหมือนกันเป็น2โซนเหมือนกันหมดเลย3ใบคิก ก็จะเป็นแป้นยางขนาด6นิ้วนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ยางธรรมดาใช่ไหมครับพี่หนุ่ม เป็นเหมือนแบบให้เข้าใจง่ายเป็นเหมือนโฟมนิ่มๆแล้วกัน ครับ รู้สึกแบบเหยียบแล้วมันยิ่ง หนึบ อ่ะ ใช่ไหม ใช่ อ่า ลดการสะเทือนได้อีกด้วย อ่ะ รองรับกระเดื่องคู่นะครับ ก็คือสามารถหากระเดื่องคู่ที่เราใช้กับกรองชุดเรานี่แหละเอามาเชื่อมต่อได้เลย แต่ตัวนี้ที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งนะจะเป็นเรื่องของตัวแหลก ก็คือเขาเอาในส่วนของการไวริ่งต่าง อ่า ๆไว้ในแหลกเลย ก็จะมีในส่วนของเทอร์มินอลอยู่ตรงแบบด้านข้างแหลกมันก็ช่วยให้แบบจัดสายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ ใช่ครับ ใช้มีความเป็นระเบียบ ใช่ มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เวลาพับเก็บเนี่ยปกติถ้าเป็นแหลกทั่วไปเราก็ต้องเอากุญแจมานั่งไขใช่ไหมอันเนี้ย หมุน เขาจะ สองตึ๊ มี ก หนอกสองอันเนี้ย ใช่ครับ หมุนปุ๊บพับล็อกจบ ไวมากโมดูลตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทีเด็ดเลยนะ เพราะว่าเป็นโมดูลแบบทัชสกรีนโอ้ใหญ่อลังการมาก แล้วเป็นแบบทัชสกรีนเลยนะครับ ทัชสกรีน ฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่มากอยู่ในกล่องรุ่นแบบรุ่นใหญ่ๆนะหน้าตาแบบโมเดิร์นเลยมีหนอบแค่หนอบเดียว ส่วนที่เหลือทัชสกรีนหมดเลย ใช่ครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าอะไรได้หลายอย่างมากๆ ซึ่งได้ข่าวว่าเขาเคลมนี่ว่าระดับเสียงเนี่ยเป็นแบบระดับแบบแซมเหมือนปลั๊กอินเลย ใช่ครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้ปรับตั้งค่าด้วยแบบหลากหลายเลย มีเขาเรียกฟิลเตอร์คอมเพรสเซอร์ที่สำคัญตัวโมดูลเป็นมัลติแท็กได้14 เยอะมาก 14แท็ก นะ เลยนะ ไม่ธรรมดาเลย ให้บีมลองอธิบายคำว่ามัลติแท็ก มัลติแท็กก็คือเราสามารถบันทึกเสียงกลอง แต่ละใบเนี่ยสมมุติมีสแนร์มีทอมมีฉาบเนี่ยคือแต่ละอันเนี่ยคือแยกเสียงกันออกชัดเจน เวลาเอาไปมิกมันสามารถที่แบบสมมติเราตีไปรู้สึกว่าสแนร์ดังไปเราสามารถลดได้อะไรประมาณเนี้ยเราสามารถปรุงแต่งได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นตามที่เราต้องการ แล้วก็จะมีคำว่า True Tag อันนี้อธิบายไปด้วยเลยกันนะครับ อ่า True Tag ก็คือกองไฟฟ้าที่ไม่ได้มีแบบออปชันนี้ก็คือจะอัดออกซ้ายขวาไปเข้าที่ ใช่ก็คือเหมือนมิกทั้งก้อนเนี่ยออกไปเป็นแค่ซ้ายขวา ต้องจัดบาลานซ์เองทีเดียว ใช่ทีเดียว ถ้าเกิดอัดไปแล้วก็ต้องจบเลย ใช่ความยืดหยุ่นมันจะน้อยกว่า ใช่ครับ I/O panel ด้านหลังมีอะไรบ้างครับพี่นุ ตัวด้านหลังนะครับก็ไล่มาจากทางขวามือผม ครับ ก็จะเป็นเอาพุทนะครับเป็นสเตอร์เป็น L กับ R ซึ่งอัตโนมัติถ้าเกิดเราเสียบเป็น L แล้วก็จะเป็นโมโนถัดมาก็เป็น output MIDI นะครับซึ่งไว้ใช้เชื่อมต่อ MIDI แล้วกัน แล้วก็จะมี SD card นะครับ เป็นแบบ micro SD แล้วก็เป็นในส่วนของ USB audio นะครับเป็น Type C ซึ่งไว้เสียบผ่านเข้าคอม เอาไว้แบบอัดมิดิแล้วก็เอาไว้อัดมัลติแท็กหรือเท่าที่เคยลองเสียบกับมือถือเราก็สามารถที่เปิดแอปกล้อง สามารถดึงเสียงเข้ามาคือกดอัดปุ๊บเสียงเข้าปั๊บเลยมันก็จะเป็นแบบ True Tag อัตโนมัติเลย ง่ายขึ้นเยอะเลย ง่ายขึ้นเยอะมากแล้วก็ด้านใต้ของตัวโมดูลเนี่ยก็จะมีพอร์ตโฟนนะครับเป็น 3.5 มิลนั่นเองครับ แล้วก็เป็น aux in 3.5 เช่นกัน ครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มสติ๊กเกอร์อินได้อีก 2 จะเป็น Cat 2 กับตัว Tom 4 ฟีเจอร์พิเศษมีอะไรอีกไหมฮะสำหรับ Donner ตัวนี้ฮะ ตัวนี้ เพราะว่า มีแอปพลิเคชันครับสำหรับเชื่อมต่อไว้เล่นเกมก็ได้ มันแล้วก็ยังมีแบบฝึกให้เราตีตามฝึกไปกับแอปพลิเคชันได้ด้วย Donner เนี่ยมันยังมีอยู่ในเลนส์ราคานี้อีก นั่นก็คือ Donner Backbeat Backbeat จะมีข้อแตกต่างคือจะมีไฟที่บอดี้ สาย RGB ใช่ไหม ใช่ใช่ครับ ในตัวนั้นนะครับมีออปชันทุกอย่างเหมือนเจ้าโมดูลตัวนี้เลย แต่จะเพิ่มออปชันไฟมา ก็เรียกได้ว่ามาช่วยเติมสีสันให้การตีกล ใช่ อง ครับ เนาะ ที่แตกต่างเพิ่มไปอีกคลิกนะครับก็จะใหญ่ขึ้นเป็น 8 นิ้ว แต่ว่าสำหรับในชุดแบบนี้นะครับมีอีกรุ่นหนึ่งครับนั่นก็คือ Beat Max ก็เป็นรุ่นที่แป้นใหญ่ขึ้นเนาะ แป้นใหญ่ขึ้นขาสแนร์แยกออกมา ก็จะปรับ adjust ได้อิสระมากยิ่งขึ้นเนาะ ใช่ครับต่อมานะครับในเซกเมนต์นี้รุ่นที่2นะครับก็จะเป็น ATV ครับ EXS 2 Mark II นะครับ ครับ ATV นะครับต้องบอกว่าแบรนด์เขาอ่ะผู้ออกแบบจะเป็นอดีตเอนจิเนียร์ของ โลแลนด์ ออกแบบดีไซน์ของกลองรุ่นนี้มาเพื่อต้องการให้กลองนะครับมีแซมเสียงที่มีความอะคูสติกมากยิ่งขึ้น จากที่บีมตีส่วนตัวบีมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจากพวกรุ่นทั่วไปยังไงบ้าง จากที่ดูสแนร์จะโดดเด่น เพราะว่าเวลาที่ตีแบบมินขอบเซนเซอร์มันจะมีความแบบป้องหน่อยเวลาเราตีขอบสแนร์จริง ฮะ
สเปคยังไงบ้างครับบีมอันนี้ สแนร์ขนาด 10 นิ้วทอมและฟลอร์ทอมเนี่ยก็จะเป็นขนาด 8 นิ้วนั่นเอง ครับ ก็เป็นหนังมุ้งเขาก็จะมีเขียนตรง ดีไซน์ หนังด้วยว่าดีไซน์ in Japan เนาะ อ่า ในส่วนของฉาบเนี่ยก็จะมีไฮแฮทคราชแล้วก็ไรท์ก็จะเป็นขนาด 12 นิ้ว 12 นิ้ว ใหญ่กว่าฮาล์ฟแพดนิดนึงตีไปฮาล์ฟแพดนั่นแหละสำหรับไรท์รุ่นนี้เนี่ยนะครับก็สามารถตีได้ทั้งหมด 3 โซนนั่นเองเนาะก็จะมีเบลโบแล้วก็เอ็ดนั่นเองครบเลย แต่อันนี้ก็จะเป็น2โซน สองโซน ปกติเสริมตรงตัวพวกข้อขอบสามารถใช้ข้อขอบได้อ่า ก็เป็น 2 โซนแหละ ใช่ เนาะ ครับ ในส่วนของเบสดรัมเนี่ยก็จะเป็นขนาด 8 นิ้ว แล้วก็เป็นหนังมุ้งเหมือนกัน มันมีความแบบว่าใส่ฮูปอะเนาะ อ่าฮะ ฮูปมันเป็นแบบแบ็กนิกเกิล มันจะเป็นขาแยก ขามันจะมีความแบบคล้ายกับขาเบสดรัมที่เราสามารถปรับองศาของตัวหนังได้นะครับแล้วก็มีระบบแบบซัสเพนชั่นเนาะเพื่อแบบลดแรงที่จะส่งมายังพื้นได้อีกระดับหนึ่งเลย ซึ่ง ครับ ก็รองรับกระเดื่องคู่เช่นกัน เช่นเดียวกันครับเพราะแป้นก็ค่อนข้างใหญ่เนาะนอกจากนี้เนี่ยคือตัวบอดี้เนี่ยนะครับตัวฮูปทุกใบเลยนะเข้ามาในธีมแบบสีแบบแบ็กนิกเกิลหมดเลย ดุดัน ถ้าเราเห็นตัวอื่นๆมันจะเป็นแบบ โค โครเมียมก็เรียกได้ว่า ใช่ ทำให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับไอตัว ใช่ ขาตั้งเป็นบูมแต่ว่า ใช่ครับปรับองศาไม่ได้ ถ้าเราจะปรับ ใช่ องศาเราต้องมาปรับที่แกนหลัก อืม อย่างเดียวเลย ถ้าเราสังเกตนะครับตัวไฮแฮทเนี่ยมันจะเป็นแบบเกลียวล็อกเนาะ ฮะ แต่ว่าตัว Crash กับ Light เนี่ยเขาจะมาเป็นแบบหมุดเนาะ หมุด มีการให้ตัวได้ ให้ตัว ใช่ ใช่ เขาเลยออกแบบมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีความแบบตีแล้วมันจะแบบเด้งๆเหมือน ใช่ ตีฉาบจริงๆอะ มาในส่วนของ แหลกก็เช่นเคยเนาะ เราจะเห็นว่าจะไม่มีไอตัวแกนกลาง ใช่ เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเท่าที่ดูอะมัน แข็งแรง อันนี้ดูแข็งแรงมากเลยอะ ใช่ แบบแข็งแรงมากใช่แล้วก็ระบบล็อกต่างๆอ่ะรู้สึกว่าแน่นมาก นี่ กด โนมทั้งตัว กดแล้วมันไม่ลงอ่ะ แสดงว่าระบบล็อกเขาค่อนข้างแบบดีเฟิร์มมากๆ ถ้าเกิดแบบจะต้องปลดอะไรจริงๆอ่ะต้องแบบปลดล็อกมันก่อนถึงจะแบบหมุนได้อ่ะ ครับ อันเนี้ยฮาร์ดแวร์ดีมากดีเลย ต่อมาในส่วนของโมดูลโมดูลตัวนี้เป็นยังไงครับ พรีเซตเสียงที่เดิมๆนะครับก็มีมา5พรีเซต ครับ 5พรีเซตแต่มันสามารถไปดาวน์โหลดเขาจะมีเมมโมรีแถมให้ แล้วเราก็ ครับ ไปทำการรีสเตอร์เข้าเว็บไซต์ลงอีเมล แล้วก็ไปดาวน์โหลดเสียงตามหน้าเว็บเขาได้เลยครับ เสียงนี่คือมาจากไหนครับ มาจากเว็บไซต์เท่านั้น คือ Official ใช่ Official เป็นคนแจกเพิ่ม ใช่ครับ เรามาดูในส่วนของ I/O Panel กันหน่อย เป็นในส่วนของตัวสายที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวแพดกรองเนาะเราจะเห็นอยู่ด้านหลังเลยนะครับเป็นสายรวมแบบใหญ่เลย แล้วก็จะมีช่อง MIDI out นะครับแล้วก็มีตัวช่อง Trigger นะครับสำหรับต่อฉาบเพิ่มได้อีก1ใบนอกจากนี้ก็ยังมีช่อง USB นะครับใช้เชื่อมต่อในส่วนของ MIDI Record ต่างๆ แล้วก็มีช่อง Audio In ก็เอาไว้นำเสียงจากโทรศัพท์หรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆนะครับเข้ามาในช่องนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ Output นั่นเองเป็นแบบ Stereo นะครับเป็นซ้ายกับขวานะครับให้อย่างละช่องแล้วก็จะมีในส่วนของช่อง SD card อย่างที่พี่นุบอกไปเลยนะครับ ใช่ เอาไว้ใช้ทำอะไรนะฮะ ดาวน์โหลดพรีเซต ครับ เสริมทับเดิม นะครับแล้วก็ด้านใต้เครื่องเนี่ยก็จะมีในส่วนของพอร์ตสำหรับต่อเฮดโฟนนั่นเองก็แยกกันเลย ต่อมานะครับก็จะเป็น Roland TD 07 BMK ครับผมมาในฟอร์มแฟกเตอร์ดูเล็กเนาะถ้าเทียบกับเลนส์ตัวอื่นเนาะ ใช่ จะมี ครับ ความแบบเล็กกระทัดรัดมากกว่านะครับในส่วนของสเปคแป้นต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะ ก็ยังคงเป็นแป้นสแนร์แบบ 10 นิ้ว แป้นทอมและฟอร์ทอมเนี่ยก็จะเป็นแบบ 8 นิ้ว ซึ่งเป็นหนังมุ้งหมดเลย แน่นอนว่าเป็นแป้นในตำนานของโรแลนด์ด้วยเนาะ ใช่ ครับ ดีไซน์นี้เห็น ใช่ ตั้งแต่รู้จักแล้วเนาะ ส่วนฉาบนะครับก็จะมีไฮแฮท Crash แล้วก็ Right นะครับจะเป็นขนาด 10 นิ้วหมดเลย ที่น่าสังเกตของกลองชุดนี้เนี่ยก็คือตัว pedal ตัว bass drum นั่นเองนะครับเป็นยังไงครับ ก็จะเป็นในลักษณะตัวแผ่นยางติดแหลกกลอง สามารถใช้กับกระเดื่องคู่ได้นะ ใช่แต่ว่าเราต้องวางให้มันแบบมันอาจจะต้องดูมินหน่อย ก็คือข้อจำกัดของตัวเนี้ยมันจะมีในเรื่องของระยะห่าง มันจะแบบไม่ได้ flexible เท่ากับแป้นกระเดื่องที่มันอยู่วางลอยออกมาเลยเนาะ เป็นแผ่นแยก ใช่ด้วยความที่มันติดแหลกแล้วคือตัวแหลกอ่ะเหมือนกับว่ามันก็จะมีความแบบติดกับตัวแป้นทอมด้วยมันเป็นเสาแกนเดียวกันด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็อาจจะยืดหยุ่นน้อยกว่าที่มันแยกออกมาอิสระนิดนึง ตัวแหลกนะครับก็ดูแข็งแรงแหลกของโรแลนด์เนี่ยจะมีข้อแตกต่างไปเลย ครับ จะเป็น
เสาคู่หน้า แต่คือแบบเขย่าแล้วก็คือดูแข็งแรง ใช่ครับ ตัวขาฉาบเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นหัวบอลนะฮะเราสามารถปรับได้แบบอิสระมากๆเลยคือจะเอาลงแค่นี้จะเอียงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราสามารถแบบหมุนได้อิสระมากๆเลยครับเพราะว่าเขาเป็นระบบแบบบอลเนาะนี่คือข้อแตกต่างของรุ่นนี้เลยนะตัวไฮแฮทเองก็เป็นเหมือนกัน เช่นกัน นะครับมันก็จะแบบว่ายืดหยุ่นในการปรับตั้งฉาบได้แบบว่าอิสระมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อมาเรามาดูโมดูลกันนะครับมันสมองแห่งความฉลาดของรุ่นนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอน I/O Panel ของรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของช่อง Output นะครับกับช่องโฟนเป็นช่องเดียวกันเลยเป็นแบบ 3.5 มิลแล้วก็มีช่อง Auxiliary In เนาะนะครับ แต่เขาใช้ชื่อว่าเป็น Mic In นั่นเองครับผมแล้วก็มี USB นะครับเอาไว้ต่อใช้งานพวก MIDI ต่างๆ ใช่ครับ ผม โรแลนจะมากับแอปพลิเคชัน Melodic ส่วนของฟังก์ชันโมดูลอันนี้น่าจะเป็นเช็คเหมือนตัว Avatar ครับ เขาเรียกว่าเช็คเสียง แต่ตัวนี้จะมีบลูทูธ ก็คือ built in มาเลย อ่า นะครับในเครื่องนี้ก็เรียกได้ว่าพอให้มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ายุคนี้เนาะกลองไฟฟ้า ใช่ มัน ครับ เป็นอะไรที่แบบน่าจะต้องมีเป็นพื้นฐาน ใช่เพื่อ นะครับ ให้เราตีไปกับเพลง นอกจากนี้โรแลนเนี่ยมีรุ่นอื่นอีกไหมฮะที่แบบ มีครับ ใกล้เคียงกัน TD07 นะครับ จะ ครับ มีออกมาอีกประมาณ 4 รุ่นย่อยในซีรีส์ของเขา แล้วก็จะมี KV ครับ KVX แล้วก็ K ต่างกันยังไงบ้างครับ อันนี้คร่าวๆกันนะครับ ก็คือจะต่างกันที่ตัวกระเดื่อง จากอันนี้อาจจะเป็นตัว KT10 เป็นเลี้ยวให้แฮทแล้วก็ตัวแพดจะใหญ่ขึ้นเป็น 10 นิ้ว ก็จะมีการอัปเกรด ใช่ กันไปเนาะก็หลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของขนาดแป้นห ใช่ รือว่า ค จะ รับ เป็นตัวไฮแฮทที่เป็นแบบเรียวไฮแฮทที่เป็นขาตั้งแยก ใช่ ออก ครับ มา หรือว่าตัวคิกตัวเบสดรัมที่แบบอาจจะมีลักษณะที่อาจจะอัปเกรดใหญ่ขึ้นแบบแยกออกมาจากเสาหรือว่าอาจจะเป็นแบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ตัวหัวสมองมันยังเหมือนเดิม ตัวเดียวกัน มาในชุดที่ 4 ครับผมก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น New X DM8 นั่นเองนะครับมาในฟอร์มแฟกเตอร์ที่แบบใหญ่เบ้อเร่อเลย ใหญ่ นะฮะขนาดนะครับของตัวสแนร์เนี่ยจะเป็น 12 นิ้ว แล้วก็ทอม 3 ใบนะครับก็จะเป็น 10 นิ้วเป็นหนังมุ้ง ซึ่งหนังมุ้งเขาเนี่ยผลิตโดย Lemo Lemo ซึ่งเป็นแบรนด์ในตำนานอยู่แล้ว ใช่ ในส่วนของฉาบเนี่ยก็จะมี Crash 2 ใบขนาด 10 นิ้ว แล้วก็ Right เนี่ยจะเป็นขนาด 12 นิ้ว ส่วน Hi-Hat เนี่ยจะเป็น Hi-Hat แบบ Real Hi-Hat นั่นเองนะครับก็คือใช้ขาตั้งของกลองจริงๆได้เลยนะครับก็เป็นขนาด 10 นิ้วเช่นเดียวกันเลยเบสดรัมของรุ่นนี้ก็จะเป็นขนาด 10 นิ้วนั่นเองเป็นหนังมุ้งเหมือนกัน รองรับกระดึงคู่ ใหญ่ เช่น เบลเลอร์ กัน เทอร์เลย คือคอกมาก แบ อะ บใหญ่มาก ใหญ่แบบ ใช่ครับใหญ่ โค้งรับ คือเขาจะมีเป็นตัวแกนกลางเสาตรงนี้เนาะ ครับ แล้วก็จะมีแยกออกมาซ้ายกับขวานะครับข้างหนึงเนี่ยมีไว้เพื่อใส่ในส่วนของโมดูลส่วนอีกข้างหนึงเป็นตัวยึดฟลอร์ทอมกับฉาบไรท์นั่นเอง เดี๋ยวผมขอนั่งก่อนนะครับ เพราะว่าจำเป็นจะต้องพูดในส่วนของขาตั้งต่างๆนะครับผมขาตั้งฉาบเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นขาตั้งบูมที่แบบเราสามารถจะปรับองศาแยกกันได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของที่ตัวเสาเนี่ยเราสามารถที่จะล็อกได้นะครับปรับตั้งล็อกปรับค่าต่างๆได้ อันนี้แตกต่างจากทั่วไปก็คืออันอื่นจะเป็นเหมือนเกลียว เกลียว อ่า ใช่ครับแต่อันนี้เป็นเหมือนแบบเปิดหนีบ ใช่ก็คือเหมือนขาตั้งฉาบจริงๆเลยเนาะที่เราสามารถจะตั้งได้2แกนอะไรประมาณนี้นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีเสาที่แบบเอามารอเสริมได้เลย ถ้าอยากจะเพิ่มฉาบเราสามารถเพิ่มฉาบได้อีกเนาะแล้วก็ตัวสแนร์เนี่ยนะครับจะเป็นขาตั้งแยกเป็นขาตั้งสแนร์ปกติใช้กับสแนร์ปกติได้เลยโมดูลนี่หน้าตาแบบทันสมัยมากนะ ใช่ คือแบบเท่มากแล้วก็การวางเลเยอร์เนี่ยคือวางดูเป็นระเบียบมากๆเลยฟังก์ชันก็คือโมดูลนี่จัดเต็มมากแบบมีตัวกรุ๊ปเฟดเดอร์ด้วยแล้วก็ตัวพรีวิวที่เรากดแล้วก็เช็คโดยที่เราไม่ต้องไปตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วิธีการวางพรีเซตของเขาด้วยนะครับรุ่นเนี้ยเขาจะวางพรีเซตออกมาเป็นแบบเป็นกรุ๊ปพรีเซตแบบเป็นแนวเพลงเป็นล็อกเป็นป๊อปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่เห็นจะเป็นจอสีแล้วก็จะมีรูป จอสวยเลยนะรุ่นนี้เรามาดูในส่วนของ I/O Panel กันไหมฮะ ครับ รุ่นนี้ I/O ก็เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยอย่างแรกเลยก็จะมีในส่วนของ USB นะครับเป็น Type B เอาไว้ใช้สำหรับต่อในส่วนของ MIDI แล้วก็จะมีในส่วนของการบันทึกเสียงแบบ Multi Track นะครับ อั รุ่ น น นี้ นี้ ได้กี่แท็กนะฮะ 14 track นั่นเองนะครับโดย2แท็กแรกเนี่ยจะเป็นแบบ 2 track นั่นเองนั่นหมายความว่าถ้าเราต่อเข้ากับมือถือเนี่ย ครับ เราก็สามารถที่จะดึงเสียงของกลองชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยเข้ามือถือได้เลย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง ครับ แฟ้มได้ด้วยเหรอครับ ใช่ครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะ
แซมเสียงเข้าไปได้ผมใช้ตัวนี้อยู่เอางี้แล้วกันคือผมชอบไปดึงเสียงพวกสแต็กอ่ะมาใส่ที่แบบตามขอบกลองนี่ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งของชุดนี้ก็คือตัวขอบกลองเราสามารถที่จะสปริตได้ก็เลยทำให้กลอง1ใบเนี่ยมันมีเสียงที่มากขึ้นได้ใช่โดยที่เราไม่จำเป็นต้องแบบซื้อฉาบเสริมอะไรเงี้ยต่อมาจะเป็น auxiliary in นะครับเป็น 3.5 มิลแล้วก็มีในส่วนของช่อง output นะครับเป็น2ช่องก็จะเป็น LR เหมือนกันก็ถ้าเราต่อช่องเดียวเนี่ยมันจะเป็นโมโนให้เราอัตโนมัติแต่ถ้าต่อ2ช่องมันสวิตช์กลับมาเป็นสเตอริโอนั่นเองที่สำคัญตรงนี้ก็ยังมี MIDI out ด้วยมีในส่วนของ trigger in มาให้2ช่องซึ่งเขาไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นทริกเกอร์แบบไหนจะเป็นแพดอะไรนั่นหมายความว่าเราจะเอาไปต่อฉาบ2อันก็ได้หรือจะเอาไปต่อฟอร์ทอมต่อสแนร์ข้างทำได้หมดเลยไม่ได้ฟิกนะครับคือให้อิสระเลย2ช่องเอาไปทำอะไรก็ได้ในเจ้าตัว DM8 ก็ยังมีพี่น้องก็สักประมาณปีที่แล้วครับจะมีตัว DM310 ออกมาในราคาช่วงเลนส์ราคา 20,000 ต้นๆซึ่งตัวนั้นเริ่มทำเป็นมัลติแท็กได้แล้วตัวนั้นทำมัลติแท็กได้ทั้งหมด8แทร็กเขาจะทำแทร็กแปลกนิดนึงแต่ก็ถือว่ายืดหยุ่นมากขึ้นคือเขาจะมัดรวมทอมเป็นโมโน1แท็กแล้วก็ไฮแฮท1แท็กแล้วก็ฉาบอีก1แล้วก็ไรท์อีก1อะไรประมาณนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยคือทั้งหมดเขากรุ๊ปมา8แท็กใช่ทีนี้รุ่นนิยมของเขา 7X DM7X ความแตกต่างของ DM8 กับ DM7X หลักๆเราจะเป็นเรื่องของตัวแป้นแพดกรองเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวไฮแฮทก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ฟุตสวิตช์ไม่ใช่เรียวไฮแฮทนะครับในส่วนของการบันทึกมัลติแท็กเนี่ยตอนนี้ DM7X ทำไม่ได้กับการทำแซมต่างๆคือ DM8 เนี่ยเป็น full function เลยที่เขายัดมาและมาถึงชุดสุดท้ายในเซกเมนต์นี้ครับผมอันนี้เป็น HXM อะไรฮะ HXM XD 2000 Form Factor ของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าคือมันก็คือบอดี้กรองชุดจริงๆเลยนะครับเป็นเชลเป็นไม้เชลกรองจริงๆเลยคือถ้าเปลี่ยนหนังก็คือเสียงออกเป็นกรองชุดจริงมาในขนาดอะไรบ้างนะฮะกระเดื่องนะครับก็จะเป็นขนาด20นิ้วนะครับผมตัวสแนร์จะเป็น13นิ้วพร้อม1ก็จะเป็น10 12ฟอร์ทอมจะเป็น14ในส่วนของไอแฮทนะครับจะเป็น13นิ้วแคส2ใบจะเป็น15ไลท์จะเป็น18นิ้วโอ้ไลท์ใหญ่สะใจมากรุ่นนี้ฟินิชกรองเนี่ยเหมือนการแรปเนาะเป็นแรปครับใช่ครับกลองชุดนี้นี่เราเลือกสีได้ไหมฮะหรือมาสีเดียวมี4สีครับผมมี4สีแล้วก็ราคาแต่ละสีจะไม่เท่ากันนะครับต้องบอกงี้แต่ว่าคงใกล้เคียงกันบวกเพิ่มนิดหน่อยสวยมากก็แพงขึ้นนิดนึงใช่แล้วแต่ลายในส่วนของฮาร์ดแวร์เรามาดูฮาร์ดแวร์กันสักหน่อยนี่เลยฮาร์ดแวร์ก็คือเรียกง่ายๆมันก็คือของกลองชุดจริงๆนี่แหละไม่ว่าจะเป็นตัวขาชาบคือเขาแยกออกจากกันหมดเลยภาพรวมของเขามันคือกลองชุดจริงๆนั่นแหละพวกแคมป์ต่างๆโฮเดอร์ต่างๆฟอร์มแฟกเตอร์ใช้คำว่าใกล้เคียงกับกลองชุดมากสุดแล้วเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยน่าจะใช้พื้นที่ในการวางเนี่ยมากกว่ารุ่นอื่นๆน่าจะมากที่สุดแล้วนอกจากนี้เนี่ยลืมพูดถึงตัวหนังไปนะครับหนังกลองชุดนี้เนี่ยจะเป็นแบบหนังมุ้งนั่นเองเท่าที่เห็นเนี่ยเซนเซอร์เป็นกี่อันนะเป็น1อันนะแต่ว่าขอบๆนะครับมันจะมีตัวเหมือนก็คือเก็บโซนเวลาเราตีขอบนั่นเองใช่ไหมฮะรุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวทอมจะเป็น2โซนครับสแนร์เป็น3แล้วก็ตัวไลท์จะเป็น3โซนเหมือนกันอันนี้ฉาบส่งแคสจะเป็น2โซนกระเดื่องคู่ไม่ต้องพูดมั้งว่ารองรับไม่รองรับโอ้โหใหญ่ขนาดนี้ตัวไฮแฮทรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบเรียวไฮแฮทนั่นเองมีในส่วนของ Velocity ในเมนูบอกเป็น4ระดับเปิดมากเปิดน้อยเปิดสุดอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมดูมันจะเป็นลักษณะแบบมีตัวแผ่นรองครับก็คือกดมากกว่านั้นมันก็ปล่อยตามครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์เอาไว้รับในส่วนของระดับ Velocity ประมาณนั้นโมดูลนี้เขาก็มีขาแยกออกมานะครับอลังการเลยทีเดียวเฟเดอร์เนี่ยดูเขาจะเน้นเป็นพิเศษนะเพราะว่าเฟเดอร์นี่ก็คือกินไปเกือบครึ่งก็จะมีแยกให้อันนี้จะแยกละเอียดเยอะกว่าเนาะใช่แน่คลิปทอม1ทอม2ทอม3แคส1แคส2ไฮแฮทแล้วก็แยกให้เกือบหมดใช่เราสามารถแบบปรับแยกได้อิสระเลยนะครับแล้วก็น็อปต่างๆเนาะเรียกได้ว่ามาครบครันเลยแต่ในส่วนของออปชันด้านในผมไปดูแมนนวลมามันเยอะมากมีทั้งโหมดของพวกเอฟเฟกต์ดีเลย์รีเวิร์บ4ประเภทเอฟเฟกต์แล้วก็ไปปรับแต่งได้อีกจริงๆผมต้องย้อนกลับไปแสดงเขาเรียกว่าเป็นเลเยอร์ในกะตีน้ำหนักก็คือ velocity ใช่มันมีหลายเลเยอร์เก็บมาแบบหลายเลเยอร์มากๆเลยเลเยอร์โอ้โหเยอะมากๆ
ต่อมาเรามาดูในส่วนของ I/O panel ของรุ่นนี้กันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โคตรแน่น ด้านหลังนี่คือแบบว่าแน่นมากๆเลยนะครับคือแจ็คเยอะมากๆเลย Direct Out นะฮะก็คือเราสามารถที่จะส่งเสียงกลองเนี่ยสมมติมีสแนร์มีทอมก็คือเราสามารถส่งอย่างช่องที่1เป็นกระเดื่อง2เป็นสแนร์3เป็นทอม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะส่งเสียงออกมาแยกแทร็กได้ใช่อันเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเวลาเอาไปเล่นสดเนาะเล่นสดใช่ Sound N เนี่ยเขาก็สามารถที่จะบาลานซ์เสียงของเขาเองได้เรียกได้ว่าตีอย่างมีความสุขปล่อยความทุกข์ให้เป็นเรื่องของเรื่อง Sound Engineer อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ Line Out ก็จะเป็น2ช่องเป็น L กับ R นั่นเองแล้วก็มีในส่วนของ Line In ก็คือ Auxiliary In นั่นแหละนะครับแล้วก็มี USB Type A เขาเขียนว่าเป็น Memory ก็น่าจะนำมาใช้เพื่อต่อเปิดเพลงต่างๆหรือว่าอาจจะในเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ในอนาคตอะไรประมาณนี้แซมด้วยตัวนี้ในเรื่องของแซมด้วยใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้สามารถทำแซมได้ใช่ครับแล้วก็น่าจะลงลึกเหมือนกันนะ500 เสียงเยอะผมก็ มากเลยเยอะมากเลยก็สามารถเชื่อมต่อทิกเกอร์ได้อีก2ช่องจะไปเสริมชาร์ปจะเสริมแผ่นจะเสริมอะไรก็เสริมได้แต่ว่าอันนี้คือเขาต่อไปแล้วช่องหนึ่งเนาะก็จะเหลืออีก1ช่องก็ถือว่าฟังก์ชันมาเต็มใช่ฟังก์ชันรูปลักษณ์หน้าตาดีตีน่าจะแบบเต็มไม้เต็มมือมาสู่ในเรื่องของบทสรุปของเซกเมนต์ที่3แล้วนะฮะเราขอพูดในเรื่องของราคาก่อนแล้วกันสำหรับคนที่มีงบประมาณแบบจำกัดเนี่ยใน5โมเดลนี้เนี่ยรุ่นไหนราคาดีที่สุดครับถ้าเกิดในเซกเมนต์นี้ก็ต้องยกให้ดอนเนอร์ที่มีราคาดีแล้วก็ออปชั่นเต็มแค่จอก็กินขาดแล้วไหมกินขาดแล้วน่าจะเป็นรุ่นเดียวเลยที่จอทัชสกรีนแล้วที่ผมมองว่ามันสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือมัลติแท็กผมว่าชุดนี้ตอบโจทย์ในการผมเรียกว่าทั้งซ้อมทั้งอัดเสียงเด็ดกว่านั้นก็คือมันเป็นสามารถเชื่อมแอปพลิเคชันต้องบอกว่าในเกมในแอปพลิเคชันมันจะมีเขาเรียกว่านะเป็นแรงเหรอพี่มีเหมือนวัดลำดับกันด้วยนะมันก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งในไม่ให้เราเบื่อในการฝึกซ้อมไปครับผมมองเรื่องของตัวการเก็บพับเนาะ อันนี้ชอบมากอันนี้น่าจะเป็นรุ่นเดียวเลยที่ทำได้ใช่ครับใช่บิด2นอกพับเก็บจบในเรื่องของตัวไรท์หลายคนอาจจะมองว่าอยากได้ไรท์ที่มันเป็นแบบ3โซนจะได้แบบใกล้เคียงไงแบบตีเบลก็ได้ตีโบก็ได้ตีเป็นคราชไรท์ก็ได้ผมว่ามันจะเป็นแล้วตอนนี้ในเซกเมนต์นี้เนี่ยเกือบจะทุกรุ่นเลยที่สามารถทำได้อาจจะยกเว้นรุ่นนี้ใช่ครับนะครับเพราะว่าตัวแป้นเนี่ยเขาเป็นแบบฮาฟด้วยนะครับก็เลยไม่สามารถทำได้ที่เหลือทำได้หมดที่เหลือทำได้หมดเลยในส่วนของเรื่องขนาดเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเอาจริงๆนะถ้าเป็นขนาดใหญ่สุด ก็ต้องยกให้อันนี้เลยHM เพราะว่าเขามีฟอร์มแฟกเตอร์เหมือนกับกลองชุดจริงๆเลยลองลงมาเนี่ยก็ต้องเป็นตัว New X นะครับที่แบบดูเอาจริงๆขนาดมันก็สูสีกันนะใช่แต่ว่าแป้นเขาจะไม่ได้เป็นแบบหน้าตาเหมือนกลองชุดก็เท่านั้นเองแต่คือแป้นคือค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะได้พื้นที่ที่แบบกระทัดรัดเอาจริงๆสำหรับผมรู้สึกว่าโลแลนด์กระทัดรัดสุดลองลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Donner Beat กับตัว ATV รุ่นนี้เพราะว่า2รุ่นนี้บอกว่ามันขนาดใกล้ๆกันเลยแต่ถ้าเล็กสุดเนี่ยเอาแบบประหยัดพื้นที่สุดนี่เลยโลแลนด์ไม่ผิดหวังครับสำหรับพี่นุรุ่นไหนตีมันสุดพี่สำหรับผมให้เจ้าตัวนี้มันอันเนี้ยมันพูดตรงๆว่ามันถ้าเกิดแค่วงเล็บว่าเป็นตีมันสุดผมก็ยังให้นุกเพราะว่ามันคุ้นชินกับความเป็นแป้นใหญ่ไม่ให้ตัวนู้นเพราะว่าในลึกๆผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจะซื้อกลองไฟฟ้าผมรู้สึกว่ามันต้องจัดได้ง่ายกว่านี้อันนี้ผมรู้สึกว่ามันหดได้หุบได้ตามฟรีสไตล์กว่าประมาณนั้นผมก็เห็นด้วยว่าถ้าแบบตีมันสุดจะเป็นตัวนี้ด้วยตัวแพดของเขาMade by Lemo อันเนี้ยโทนเสียงแล้วก็สัมผัสค่อนข้างแตกต่างคือตัวเมิร์ชมันจะมีความละเอียดในการถักที่แตกต่างกันด้วยเนาะผมรู้สึกว่าอันเนี้ยตีมันถ้าในเรื่องของเสียงจากที่ผมลองมาผมรู้สึกว่าผมชอบ ATV โดยเฉพาะตัวสแนร์เวลาตีแบบตามขอบอะไรเงี้ยเขาเก็บรายละเอียดไอ้พวกเสียงป้องป้องแบบตามขอบเวลาที่เราตีจริงๆตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวเลยที่สามารถทำได้เพราะปกติไดนามิกเวลาเราตีถ้าเป็นจากที่ผมลองตัวอื่นผมตีตามขอบแบบเคาะมันก็ยังเป็นเสียงแบบเดิมอยู่ใช่เป็นเสียงเหมือนเสียงตรงเซนเตอร์แต่อันเนี้ยตีตามขอบมันไม่ได้เป็นเสียงเซนเตอร์ละเก็บเสียงมาดีมากสำหรับรุ่นนี้ถ้าเกิดมาในเรื่องของ I/O หรือว่าตัวการบันทึกเสียงแบบ multi-track ตัวนี้เนี่ยสามารถบันทึกได้ 48K ตัวนี้แต่ว่า New X จะได้ 44.1K แต่ในเรื่องของความละเอียดแบบว่าจำนวน input
2อันเนี้ยคือไม่แพ้กันเลย ฮะ ใช่เรียกได้ว่าให้มาจัดเต็ม ม เยอะแน่นเหมือนกันเลย ส่วน New X เนี่ยเขาก็จะได้ในเรื่องของการทำแซมเสียงเนาะแล้วก็ในเรื่องของการสปิทแพดต่างๆ ตัวนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมาก ถ้าเกิดใครจะต้องใช้แบบ Direct Out สายไลฟ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีชุดนี้ชุดเดียวเลย HXM นะครับที่สามารถ Direct Out ออกมาได้ 8 ช่องครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซกเมนต์ที่3นะครับ5ชุดนี้ทุกคนชอบชุดไหนครับทำไมถึงชอบอยากจะเอาไปใช้แบบไหนคอมเมนต์มาหน่อยครับปรบมือครับผมมาถึงในเซกเมนต์สุดท้ายแล้ว นะ ใน ฮะ เซกเมนต์สุดท้าย2ชุดนี้อยู่ในช่วงเลนส์ราคาตีไป 70,000 แล้วกันกลม ครับ ๆก็จะมี F Note 3B เป็นโมเดลใหม่เนาะ โมเดลใหม่ ตัวนี้เป็นโรแลนด์แล้วครับ TD 17 KVX2 ด้วย เป็นมาร์ค2นั่นเองนะครับ เราจะเริ่มส่งให้เพื่อนๆ ไปฟังเสียงมันก่อนดีกว่า ใช่แล้ว ไหม ครับผม โอเคครับ ไปฟังเสียงกันครับ อันนี้เป็นโรแลนด์เลยนะฮะที เป็น ดีนะฮะ RTD 17 KVX MK2 เราเริ่มจาก
แป้นสแนร์กันเลยแป้นสแน ครั ร์ บ ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่นะฮะ 12 นิ้วนะครับผม ส่วนแป้นทอมและฟลอร์ทอมเนี่ยก็จะเป็นขนาด 10 นิ้ว ซึ่งเป็นหนังมุ้งหมดเลย แน่นอนว่าพอเลนส์นี้เนี่ยการรับรองการตี2โซนแน่นอน ต้องมาแล้ว ทำได้แน่นอน หน้าตาตัวแพดอะจริงๆเขาวัดจากศูนย์กลางนี่ศูนย์กลางของหนัง ใช่ศูนย์กลาง 8 นิ้ว ใช่ เพราะว่ามองผิวเผินนึกว่า เหมือน 10 จะ นิ้ว ใหญ่ ใช่เพราะว่ามันมีแบบขอบแล้วมันมีข้างนอกขอบมาอีกก็เลยดูเหมือนโอ้มันดูใหญ่เนาะส่วนแป้นสแนร์นี่คือแบบใหญ่มาก ใหญ่ อลังการเลย ให้ความรู้สึกยังแบบตีสแนร์จริงอยู่นะ แล้วก็ตัวเบสดรัมก็จะเป็นแป้นยาง เหมือนโฟมนิ่มๆ ก็จะมีความแบบหนึบๆหน่อยนะ หนึบๆใช่ครับ ตัวนี้นะครับขนาดกี่นิ้วนะฮะ อันนี้ประมาณ 8 นิ้ว ตัวไฮแฮทจะเป็นแบบเรียลไฮแฮทมาด้วยการเป็นขนาด 12 นิ้วนะตัว Crash ก็ให้มา2ใบเป็น 12 นิ้วเหมือนกัน แล้วก็ตัว Right จะเป็น 14 นิ้วนั่น 14 นิ้วครับผม แน่นอนนะครับว่าสามารถตีได้ 3 โซนนะสำหรับ ใช่ Right แล้วก็ฉาบ Crash แล้วก็ไฮแฮทก็ตีได้ 2 โซนก็คือ Bow กับ Edge นั่นเอง บอกว่าเป็น MK2 ก็คือ Mark 2 พูดเกรินนำในเรื่องของ Mark แรกหน่อยไอตัว 17KVX ตรงตัวฉาบครับเขามีการปรับแต่งให้บางขึ้น หมายถึงว่ารุ่นใหม่บางลง บาง ใช่ไหม ใช่ ก็ ค จะ รับ มีความแบบใกล้เคียงกับฉาบกลองจริง ใช่ มากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็น ใช่ไห เต็มใบแล้ว ทั้ง ก็ สาม สามารถ ใบ ตีได้ 360 องศาเลย แล้วก็ที่เปลี่ยนไปอีกก็คือจะมีจำนวนเรื่องเสียงเพิ่มมาให้ มากขึ้น คือโม แต่ ดูล เพิ่ม เดียวกัน เพิ่ม แต่ว่า เสียง มีแซมที่มากยิ่งขึ้นนั่น ใช่ เองตัวโครงเนี่ยผมว่าเขามาในฟอร์มแฟกเตอร์เล็ก โครงยังเหมือนรุ่นที่แล้วก็คือจะเป็น ใช่ TD07 น่าจะเป็นตัวเดียวกันเลย ๆ ใช่แล้ว แต่เห็นเพิ่มเติมมาจะเป็น ตัวสแนร์ใช่ไหม ตัว อ่า จับสแนร์จะเป็นบอลเหมือนกัน อ๋อผมเพิ่งสังเกต อ่า ใช่แล้วนี่ไงอ่าฮะ จะเป็นระบบแบบบอลเช่นเคยครับ ตัวขาฉาบเขาเนี่ยเขาก็ยังเป็นระบบแบบบอล 360 องศาหมุนได้ ใช่สามารถแบบปรับตั้งได้แบบองศาได้ดีเลยครับ อือฮึ มันจะไม่ได้เป็นแบบระบบแก๊กอะแต่อันนี้เป็น เขี่ยว ฟรี อะนะ เลย แล้วก็เอียงได้แบบ ครับ เยอะมากๆเลยปรับตั้งได้แบบดีมากๆแล้วก็เช่นเคยครับความหนึบความอะไรเนี่ยเขามีแบบเขี้ยวแบบล็อกที่ค่อนข้างแบบแน่นดีมากๆเลย ตัวกระเดื่องก็เหมือนเดิมครับรองรับกระเดื่องคู่ แล้วจากที่ลองเหยียบดูแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยแต่ว่าตอนที่เราตั้งอ่ะ อือฮึ จำได้เลยว่าเราตั้งข้างซ้ายอ่ะ มิ มิ ล นขอบไป ใช่ แล้วเสียงมันไม่ออก นะ คือต้องหาจุดศูนย์กลางด้วยความที่มันมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากอะ อือฮึ แป้นอ่ะก็เลยต้องหาบาลานซ์จุดศูนย์กลางระหว่างสองข้างให้ดีๆใช่ไม่งั้นเสียงมันจะมีความแบบผิดเพี้ยนได้แบบข้างซ้ายเบากว่าข้างขวาอะไรเงี้ยใช่ ตัวไฮแฮทนะครับในภาษาของทางแมนนวลเขาใช้คำว่าเป็นโมชั่น แสดงว่ามันสามารถเก็บระดับแบบว่าเวลาเรากดมากกดน้อยเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์เก็บข้อมูลตรงนี้ เพื่อเอาไปใช้คำนวณว่าจะดึงเสียงแซมใน velocity ไหน หรือว่าระดับเลเวลไหนแบบปิดมากปิดน้อย ครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถนำไปคำนวณได้เนาะ อือฮึ ในฟังก์ชันนี้เนี่ยจากที่ได้ทดลองใช้งานเวลาเปิดปิดมากปิดน้อย เปิดแบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็คือมีเสียงที่แตกต่างกันไปด้วย อือฮึ แล้วก็ผมว่ามันค่อนข้างจะเสถียรดีมากๆก็ อือฮึ ตามสไตล์โรแลนเลยนะครับนิ่งมากๆเลย รู้สึกว่ามันจะมีเกี่ยวกับรายละเอียดการปรับคาลิเบรตในตัวโมดูล ใช่ครับใช่ ฮะ ใช่ ก็คือมันจะมีให้เราเห็นภาพ ใช่ก็คือเหมือนกับว่าเรากดคาลิเบรตแล้วเราก็ อ่าก ดสุดอะไรเงี้ยเพราะว่า อือฮึ ต้องบอกว่าพอมันเป็นไฮแฮทจริงอ่ะ อืม บางทีเราเอาไอตัวไฮแฮทกับตัวคอนโทรลที่เป็นตัวฟุตคอนโทรลอย่างเงี้ย ฮะ ห่างกันอ่ะบางทีมันห่างไม่เท่ากันหรือว่ามันอาจจะกดลงมานิดนึงเราก็ต้องแบบคาลิเบรตเพื่อให้มันแบบเวลาเราเหยียบมันแม่นยำมากยิ่งขึ้น หรือว่าเวลาเราทำแบบเขาเรียกว่าสเปรชไฮแฮท อ่า รุ่นพวกเนี้ยเริ่มทำได้แล้ว อือฮึ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องคาลิเบรตเพื่อให้แบบมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดมาเล่นในรุ่นระดับราคาประมาณเท่านี้ผมคิดว่าไอ้พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันสำคัญเนาะ ใช่ค่อนข้างสำคัญเลยสำหรับ I/O Panel ก็จะมีในส่วนของ MIDI out แล้วก็มีช่อง Auxiliary in นะครับซึ่งเขาใช้ชื่อว่า Mix in นะครับแล้วก็มี Master Output นะครับเป็นซ้ายกับขวานเองนะครับเป็นแจ็คแบบ 6.35 มิลเหมือนเดิมเลย ถ้าเราต่อช่อง L ช่องเดียวเนี่ยมันจะเป็นโมโนแต่ถ้าเราต่อ 2 ช่องมันจะเป็นสเตอริโอให้เราอัตโนมัติเลยนอกจากนี้เนี่ยสำหรับ Roland เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย2รุ่นก่อนหน้าในเซกเมนต์ที่3เนี่ยคือเขาจะใช้ช่อง out อ่ะกับช่องโฟนอ่ะเป็นอันเดียวกัน เป็น พอ 3.5 ใช่ครับ พอรุ่นนี้เนี่ยเขาก็แยกโฟนออกมาให้แล้วเป็น 3.5 อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างจะมีในส่วนของช่องทริกเกอร์ออกมาให้ 2 ช่องนะครับ ซึ่ง 1 ช่องเนี่ยเอาเสียบกับ Crash 2 ไปแล้ว ก็จะสามารถเพิ่มได้อีกใบหนึง อีกใบหนึ่ง นะครับที่ตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีในส่วนของ USB Type B ใช้สำหรับเชื่อมต่อในส่วนของ MIDI Record นะครับแล้วก็มีช่อง SD card ใช้สำหรับในการที่จะ Record เสียง เก็บข้อมูลเสียง นะครับเพราะว่าในนี้มันมีฟังก์ชันในเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับหรือว่าในส่วนของการ playback ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับต่อมานะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็น F Note 3B นะฮะรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าแป้นก็มาแบบว่า form factor
ไม่แพ้กันกับเจ้าโรแลนเลยนะแต่เหมือนกับแป้นทอมจะใหญ่กว่าเนาะใช่ครับใหญ่ ใช่แล้ว กว่า ครับ เริ่มที่ตัวสแนร์ ตัวสแนร์นะครับของรุ่นนี้จะเป็นขนาด12นิ้วเนาะเขาก็แยกตัวทริกเกอร์ของตัวขอบกองอ่ะเวลาเคาะก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะแยกออกจากกันมันก็จะแบบเสถียรมากยิ่งขึ้นเนาะคือแยกออกจากกันไปเลยอ่ะอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าถือว่าเป็น3โซนไหม3โซนก็จะมีตีกลางใบตีเป็นริมช็อตแล้วก็ตีขอบทอมนะฮะทอมเป็นขนาดกี่นิ้วครับทอม1ทอม2จะเป็น10นิ้วใช่ฟอร์ทอมล่ะครับ12นิ้วเท่าสแนร์เลยทอมเนี่ยก็สามารถตีได้2โซนนะครับก็เหมือนกับโรแลนเลยก็คือตีกลางใบแล้วก็ตีที่ขอบนั่นเองเพียงแต่ว่าขนาดเนาะก็จะใหญ่กว่าในส่วนของไฮแฮทก็จะเป็นไฮแฮทแบบเรียวไฮแฮทขนาด12นิ้วนั่นเองระบบของไฮแฮทเขาเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันการเก็บข้อมูลที่แตกต่างกันเนาะมันจะเป็นแบบดิจิตอลเลยนี่นะครับก็จะเป็นระบบแบบเลเซอร์นั่นเองนะครับในการเก็บข้อมูลซึ่งแน่นอนก็ต้องคาลิเบรตเหมือนกันนี่ก็จะมีตัวบอกการเปิดในตัวภาพในโมดูลให้เห็นสำหรับไฮแฮทเนี่ยก็จะเป็น3โซนก็คือมีเบลมีโบแล้วก็เอทนะครับส่วนแคลส2ใบนี้จะเป็น2โซนนะครับก็คือเป็นโบกับเอทนั่นเองแล้วก็ไว้3โซนจะเป็นเบลโบเอทนั่นเองครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวฉาบอะ F Note เนี่ยก็คือให้ฉาบเป็นโมเดลรุ่นสูงมารุ่นสูงไปเลยอะมันก็เลยทำให้ตัวนี้น่ะสามารถที่จะต่อโซนที่3หรือว่าโซนเบลได้นะเพราะว่าเขามีตัวรูแจ็คมารับรองนี่เลยคือเขาจะมีแจ็คมารับรองนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เนาะถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะต่อ3โซนก็อาจจะต้องแลกมาด้วยฉาบใบอื่นๆที่อาจจะแบบเราไม่สามารถจะexpansionออกมาได้อะไรประมาณนี้ด้วยความที่เขาสามารถที่จะต่อฉาบเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีฉาบแค่รูปทรงอย่างนี้นะเขามีหลายแบบเลยใช่ไหมผมเซอร์ไพรส์มากกับแบรนด์นี้ตอนแรกๆเลยนะเมื่อประมาณ5 ปีแล้วคือเขาจะมีทั้งนี่เลยไชน่าไม่พอแฟลชเป็นเอฟเฟกต์ฉาบรูอะฉาบรูถ้าเกิดภาษาฉาบก็คือโอโซนใช่ไม่พอมีลูกคลอดออกมาผสมกันสเปรชอันนี้8นิ้วใบจิ๋วใช่แล้วอันนี้ก็เป็นไชน่า18ใช่ครับหลายคนยังไม่รู้เผลอๆคนมี M Note ยังไม่รู้นะคือดูมันจะมีล็อกเห็นไหมครับเพื่ออะไรเพื่อใส่ไอตัวสายเนี้ยยัดลงไปมันก็จะมีล็อกพอดีถามว่าทำเป็นอะไรได้อันเนี้ยมันอยู่ใช่ครับมันอยู่ที่เราจะไปแอดไซน์ในโมดูลให้เป็นเสียงยังไงแต่ส่วนใหญ่ที่ผมลองครับมันก็เป็นเสียงสแต็กก็ได้อะไรประมาณนี้ผสมกันอันนี้แล้วแต่ไอเดียคนทดลองแต่ถือว่าน่าสนใจแล้วก็เบสดรัมนะครับตัวนี้จะเป็นเบสดรัมขนาดเท่าไหร่ครับขนาด12นิ้วเหมือนกันครับแล้วก็มีในส่วนของแพทช์มาให้ด้วยช่วยให้การเหยียบเนี่ยมันหนึบมากยิ่งขึ้นฟีลลิ่งเนี่ยมันจะมีความแบบว่าเหมือนกับเราจูนหนังกระเดื่องแบบหย่อนๆน่ะใช่แบบแค่แบบจูนตึงมือแบบไม่ได้ใช้กุญแจกองไขมันจะแบบหนืดๆหน่อยใช่แล้วมันจะไม่ได้แบบเด้งเวอร์วังอลังการใช่ก็คือฟีลสมจริงเลยไก่อันนึงก็คือลดอาการพังของหนังใช่อันนี้ก็เป็นหลักเหมือนกันบางทีจะมีแบบไปซื้อแป้นมาแปะเพิ่มใช่อันนี้ก็แปะมาให้เลยนะครับในส่วนของเซนเซอร์ครับข้างใต้ของตัวกรองนะครับจะมีเซนเซอร์รับจุดฟองน้ำถึง3จุดทุกใบเลยมันเลยค่อนข้างมีแบบเลเยอร์รายละเอียดน้ำหนักเสียงค่อนข้างเยอะครับตัว F Note ฮาร์ดแวร์ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาใช้เป็นระบบที่ชื่อว่า Lambda Tripod ก็คือเขาจะแยกเป็นกรุ๊ปนะครับคือเขาให้มาทั้งหมด3ขาหนึ่งเนี่ยจะยึดในส่วนของฉาบ Crash ด้าน Hi-Hat กับ Tom 1แล้วก็ตัวที่2จะเป็นทอม2กับไรท์แล้วก็ตัวที่3จะเป็นฟลอร์ทอมกับ Crash ใบที่2นะครับใบฝั่งไรท์นั่นเองนะครับผมก็มันจะมีความแบบหน้าตาลึกล้ำโมเดิร์นหน่อยนะแล้วเวลาแบบจะ adjust อะไรมันค่อนข้าง adjust ได้อิสระมากๆก็คือมีได้ประโยชน์1กันสะเทือนด้วยตัวกรอง1แล้วนะ2ก็คือดีไซน์adjust ก็คือหมายถึงว่าจัดสไตล์กลองจัดสไตล์กลองแล้วถามว่าทำไมไม่ทำแบบขาตั้งกลองปกติเลยใช่ไหมถ้าเกิดขาตั้งกลองปกติมันก็อาจจะเกะกะแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันสามารถเอาเข้ามาได้แบบใกล้มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถที่จะแบบจัดโพสิชันกลองแบบหลายๆแบบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสมมุติว่าเราอยากจะ
ให้ทอมอยู่ตรงนี้1ใบแล้วก็มีฟอร์ทอม for Tom อีก2 2 ใบอ่ะเราก็สามารถแบบขยับเลื่อนปรับ adjust ได้ ใช่ ตามที่ต้องการเลยโดยที่แบบมี3ขาเนี่ยเราสามารถแบบ manage ได้เลยอาจจะแบบขานี้มีแต่ฉาบกับไรท์อย่างเดียวก็ได้อะไรเงี้ยมันสามารถ adjust ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับต่อมาจะเป็นในส่วนของ processor ซึ่ง F-Note เนี่ยทุกโมดูลของเขาเนี่ยจะมีความแบบล้ำๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย one knob and touch screen ล้วนๆเลยแล้วก็คือมาได้แบบknobแบบใหญ่กว่าฝ่ามือนิดเดียวเองแต่ว่าทรงพลังมากๆเลยคือตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งไอตัวสายที่เป็นสาย input แล้วก็มีในส่วนของ expansion กับตัว output หรือ MIDI ต่างๆเนี่ยเขาจะมีอยู่ตรงนี้คืออยู่ด้านใต้เป็นสายแบบเสียบแยกออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีด้านข้างนะครับที่จะเป็นในส่วนของ auxiliary in กับ headphone ที่เป็นแบบ 3.5 มิลนั่นเอง ติ๊กเกอร์อินนะครับสามารถเสริมได้ถึง3ซึ่งอย่างที่บอกเลยว่าถ้าเกิดใครจะใช้ในส่วนของ3โซนกับ Clash เนี่ยเราก็ต้องไปเสียเอาแต่ถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วรู้สึกว่าก็ใช้แค่นี้แหละก็จัดไปเลยฮะต่อไปเลยให้ครบนะฮะให้มันครบแล้วก็ใช้เบลได้นั่นเองก็จะเป็นแบบ3โซนแบบ full option เต็มที่เลยครับจุดเด่นของตัวโมดูลอันนี้นะครับแน่นอนเป็น multi tag ได้multi tag ได้เป็น8แท็กใช่ไหมครับบีมแล้วก็สามารถแบ่ง routing ได้คือต้องบอกว่าถ้าเป็นในเซกเมนต์ที่3เนี่ยคือเราสามารถที่จะบันทึกได้ก็จริงแต่ว่าเขาจะฟิกมาเลยว่าอันที่1เป็นอะไรแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาให้อิสระเลยคือมีพื้นที่ให้เท่านี้คุณจะเราติ้งเป็นอะไรก็ได้คุณจะมัดรวมอะไรเป็นก้อนๆเดียวกันเลยก็ได้อันเนี้ยเราสามารถเราติ้งได้ใช่ครับในส่วนของการบันทึก multi-tag เนี่ยเราสามารถที่จะต่อช่อง USB ด้านข้างนะครับซึ่งเป็นแบบ micro USB เนาะก็ยังไม่เป็น Type C นะยังไม่เป็น Type C ก็คือเพียงเสียบแค่สายเดียวต่อตรงเข้าคอมพิวเตอร์เปิดโปรแกรมก็จะเจอคำว่า F-Note ใช่เข้าไปเลยครับก็คือโมดูลตัวนี้เนี่ยมันก็จะแปลงเป็น audio interface แหละตัวนี้จะมีแอปพลิเคชันเชื่อมต่อมีชื่อว่า F-Note True ทำอะไรกันได้บ้างสมมุติบีมี presetครับบีมตั้งแล้วกองเสียงเนี้ยแล้วบีมมีเล่นไปเจอร้านนี้มีกองชุด F-Note พอดีใช่เราก็ทำการเชื่อมต่อกับอีกตัวหนึ่งโยนพรีเซตของเราเข้าไปเลยใช่ก็คือทันใจก็คือเราก็ไปเล่นที่ไหนถ้าเกิดเจอกอง F-Note เท่ากับเรามีพรีเซตของเราไปหรือแบบว่ามีเพื่อนใช้ F-Note เหมือนกันไงเราก็ส่งไฟล์ให้เขาไปโหลดเอาใช่ทำได้สบายมากเลยแล้วก็ตัวแอปยังสามารถปรับแต่งเสียงกล้องระดับในเรื่องของแบบเสียงต่างๆที่เราจะเลือกแทนที่เราจะมานั่งกดอย่างเงี้ยเราก็เลือกในแอปอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเนาะนอกจากนี้นะครับเขาก็ให้ตัวที่วางโทรศัพท์มาด้วยคือแยกออกมาเลยจริงๆตัวโรแลนก็สามารถทำได้ที่โมดูอาจจะมีช่องเสียบใช่ให้อินเสิร์ตให้ดูครับต้องบอกว่า F-Note 3เนี่ยจะมี2แบบก็คือจะเป็น F-Note 3 F-Note 3เขาจะมีข้อแตกต่างจากตัวนี้1นะครับคือไฮแฮทไฮแฮทของ F-Note 3มันจะเป็นในลักษณะเพดเดิลเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วตัวกระเดื่องก็จะมีขนาดที่เล็กลงประมาณ6นิ้วอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยจะมีรุ่น 3X อีกนะน้องรุ่นนี้ก็รีวิวแล้วนะเป็นไงบ้างครับอะไรที่แตกต่างกันบ้างสิ่งที่แตกต่างเหรอฮะเหมือนไฮแฮทจะใหญ่ขึ้นใช่เป็น14นิ้วแต่ที่แตกต่างจะเป็นไฮแฮทเป็นหลักแล้วก็สีจะมีความแบบสีดำเนาะดำโอ๊กแบบโอ๊กใช่คือมีลวดลายใช่ลวดลายของตัวและที่เด็ดก็คือฟอร์ทอมเพิ่มฟอร์ทอมมา2ใบก็เป็น12และ12ส่วนของราคา M-Note 3X นะครับจะอยู่ที่ราคา 99,000 ก็คือจะโดดขึ้นมาอีกเนาะก็คือจะได้ฟอร์ทอมเพิ่มแล้วก็ขนาดไฮแฮทที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองบีมครับ2ชุดนี้ที่ลองไปเมื่อวาน2ชุดนี้ชุดไหนตีมันสุดด้วยขนาดนะครับก็ต้องบอกว่า F-Note ทำได้ค่อนข้างดีกว่าตัวแป้นตัวขนาดชาร์ปอะไรก็มีขนาดที่ค่อนข้างแบบใหญ่ดีมากเลยยิ่งฟอร์ทอมเนาะแบบใหญ่สะใจมากๆเลยบวกกับชุดเนี้ยเขามีระบบซัสเพนชั่นเนาะมันก็เวลาตีเหมือนกับตัวกลองมันให้ตัวได้ใช่มันก็เหมือนกับยิ่งตียิ่งมันมากยิ่งขึ้นด้วยเรื่องเสียงเนี่ยผมว่า2ตัวนี้เนี่ยโทนเสียงแตกต่างกันแบบชัดเจนแต่ว่าก็ดีทั้งคู่ใช่เพียงแต่ว่าของโรแลนเนี่ยจะมีความแบบติดคลาสสิกหน่อยโทนเสียงก็ติดคลาสสิกหน่อยแต่ว่าตัว F-Note จะมีความแบบโมเดิร์นแบบจ๋าๆเลยโมเดิร์นแบบจัดๆแบบใช่เพราะว่า2อันเนี้ยจะมีความแบบว่าสุดโต่งคนละเวเลยใช่แล้ว2รุ่นนี้รุ่นไหนประหยัดเนื้อที่ที่สุดครับก็ต้องบอกว่าโรแลนสามารถทำในเรื่องของการ manage พื้นที่ได้ค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าโครงของเขาก็ยังมีฟอร์มแฟกเตอร์ที่เล็กกว่า F-Note อย่างชัดเจนเลยบวกกับด้วยความที่แป้นเขาเล็กมันก็เลยทำให้ประหยัดพื้นที่มากกว่าด้วยแต่ว่าตัว F-Note คือมันแยก
แยกหลายชิ้นมากใช่เวลายกมันต้องยกทีละหลายชิ้นนะมันไปแบบก้อนเดียวกันไม่ได้แต่ว่ามันจะได้เรื่องความยืดหยุ่นในการใช้งานที่มากกว่าคือดีอย่างเสียอย่างทั้งคู่เลยแล้วใช่ทั้งคู่เลยสำหรับเซกเมนต์นี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าคือมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะอย่างแบบว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้พื้นที่ที่แบบว่าเล็กๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นโรแลนด์หรือว่าถ้าคุณมีพื้นที่หรือว่าชอบซาวด์ที่แบบมีความโมเดิร์นจัดๆเลยอะแต่เรื่องความชอบของซาวด์ของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปก็ลองฟังดูครับว่า2ตัวนี้เนี่ยมีโทนแตกต่างอย่างไรแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือรูปลักษณ์กันเนาะใช่บางคนก็จะมีความแบบชอบไม่เหมือนกันใช่บางคนอาจจะชอบโรแลนด์บางคนอาจจะชอบ F Note อะไรเงี้ยลองตัดสินใจกันดูครับในเซกเมนต์นี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่าคุณอยู่ทีมไหนนะครับระหว่าง F Note และ Roland นะฮะสำหรับมหากาพย์การรีวิวกลองไฟฟ้าทั้งหมดทั้ง14ชุดนะครับผมจะสรุปทั้งหมดทั้งมวลอย่างนี้อันดับแรกนะครับเรื่องงบประมาณต้องกะระยะประมาณเลนส์ราคาให้ได้เพราะว่าแต่ละคนก็งบประมาณไม่เท่ากันใช่มันมีข้อจำกัดเรื่องตรงนี้ด้วยแต่วงเล็บหน่อยสำหรับใครที่มองว่างบของตัวเองดันขึ้นมาได้อีกนิดแล้วมันได้ที่มันเวิร์กกว่าก็เรียกได้ง่ายๆว่ากัดฟันแล้วรู้สึกว่าจะใช้งานได้ในระยะยาวมากกว่าอะไรประมาณนี้สเต็ปที่2ครับตัวเองใช้งานแบบไหนใครเป็นผู้ใช้งานคือเวลาการใช้งานนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนจะมีวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปเนาะบางคนถ้าสมมุติว่าอยากจะบันทึกเสียงอัดเสียงเข้าไปแบบมัลติแท็กในแต่ละเลนส์มันก็จะมีแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันออกไปแล้วทีนี้มันจะมีแบบรายละเอียดยิบย่อยนะอย่างเช่นบางตัวอย่างดอนเนอร์บันทึกได้ 48K อย่างเงี้ยหรือว่าตัว New X สามารถบันทึกได้ 44.1 แต่ว่ามีแพดที่ใหญ่กว่าอะไรเงี้ยเราต้องมาเฉลี่ยน้ำหนักดูว่าเราต้องการอะไรแบบไหนใช่แล้วครับโอ้จริงๆนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ14ชุดนี่แค่ส่วนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีวางกองอยู่อีกเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดแผนกล้องไปข้างหลังนี่คือแบบไม่มีเนื้อที่แล้วถ้าอยากลองเนี่ยต้องไปลองที่ไหนครับแน่นอนครับต้องมาที่ CT Music Shop นะครับอยู่ที่สุขุมวิท 38นะครับของร้านเราจะมีแยกฝั่งนะครับของกลองอยู่ชั้น2และวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องบีมากเลยครับผมที่ว่ารับเชิญมาให้ความรู้แล้วก็เป็นคนทดสอบกลองทั้งหมด14ชุดนะครับผมสำหรับนะครับใครที่อยากจะติดตามสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับครับผมก็ไม่ว่าจะเป็น IG YouTube Facebook นะครับผมหรือว่า TikTok นะฮะก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับว่า B Music เจอแน่นอนสำหรับการเปรียบเทียบกลองไฟฟ้าวันนี้นะครับทั้ง14ชุดก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ